สวัสดีค่ะ JJ Asset Story วันนี้นะคะวันนี้เราเปิดมาด้วยมุมกล้องที่เปลี่ยนไปนะคะเพราะว่าวันนี้เจจะพาทุกคนสำรวจเซอร์เวย์ค่ะว่าทำไมตลาดลักชัวรี่นะคะหรือว่าบ้านพูลวิลล่ากระจุกตัวกันอยู่โซนหางดงค่ะโดยวันนี้นะคะเจมีน้องๆทีมงานมาด้วยซึ่งเราได้แบบรวบรวมนะคะคำถามที่เจมักจะถูกลูกค้าสายลงทุนนะคะถามรวมถึงคนที่แบบอยู่ดีๆก็รู้สึกว่าอยากจะซื้อบ้านที่เชียงใหม่แล้วเขาก็ถามขึ้นมาว่าควรจะซื้อบ้านโซนไหนดีแล้วท้ายที่สุดแล้วจะหนีไม่พ้นโซนหางดงนะคะหรือว่าแม่เหี่ยอะไรเงี้ยค่ะแต่วันนี้เจจะพาสำรวจโซนหางดงนะโดยวันนี้เจจะพาทุกคนไปเริ่มต้นกันที่สนามบินนะคะแล้วก็เจจะอธิบายให้ฟังว่ามันมีถนนเส้นหลักเส้นไหนบ้างในโซนฝั่งนี้นะคะทุกคนจะได้เข้าใจโลเคชั่นทั้งหมดนะคะโดยรวมของเชียงใหม่ค่ะและทุกคนนะคะจะได้เข้าใจว่าทำไม developer และคนซื้อค่ะและนักลงทุนถึงเลือกที่จะซื้อบ้านโซนหางดงค่ะโดยวันนี้นะคะเจมาจบงานกันที่หมายถึงว่ามาเปิดบ้านลูกค้านะคะก็มาจบงานกันที่หมู่บ้านบางตาลค่ะเจก็อาจจะพาสำรวจนะคะหมู่บ้านบางตาลและเราจะขับรถไปสนามบินกันค่ะดูว่าจะใช้เวลากี่นาทีนะคะและระหว่างทางเนี้ยน้องๆก็จะได้ถามเจไปด้วยแล้วก็ถ้าเกิดเจนึกอะไรออกเจก็จะเล่าให้ฟังนะคะมันก็จะเรียวๆกันนิดนึงนะแต่ว่ามั่นใจว่าใครดูคลิปนี้จบนะคะจะได้ไอเดียแล้วกันค่ะใช่แล้วก็จะได้เข้าใจโลเคชั่นของเชียงใหม่มากยิ่งขึ้นนะคะอาจจะได้รู้จักเจมากขึ้นด้วยนะคะไปกันค่ะตอนนี้เราก็ถอยรถละทำไมถึงเป็นหมู่บ้านบางตาลนะคะทำไม developer ถึงอยู่กันในนี้เยอะเพราะว่าสมัยก่อนนะคะหมู่บ้านบางตาลเนี่ยเขาขายเป็นที่ดินค่ะแต่ละที่ดินนะคะก็คือแปลงใหญ่ด้วยฉะนั้นแล้วนะคะ developer หลายท่านนะคะเขาก็มาซื้อที่ดินตรงนี้เก็บกันไว้อย่างเงี้ยค่ะหรือว่าตอนเนี้ยก็มีการขายที่ดินอยู่นะโดยค่าที่ดินนะคะมูลค่าที่ดินของในหมู่บ้านบางตาลตอนนี้นะคะปี68นะคะอยู่ที่ 28,000 บาทถึง 35,000 บาทนะคะต่อตารางวาค่ะและสิ่งแวดล้อมของหมู่บ้านบางตาลนะคะน่าอยู่มากนอกจากเพื่อนบ้านหรือว่าสังคมแบบสิ่งแวดล้อมนะคะจะดีแล้วนะคะคือหมายถึงว่าบ้านแต่ละหลังมันจะใหญ่แล้วก็ถนนนะคะซ้ายขวางของถนนนะคะจะเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ค่ะและอย่างเวลาเนี้ยที่เจเริ่มต้นนี้น่าจะประมาณ3:30 4 โมงนะคะก็เดี๋ยวสักพักนึงเราอาจจะเห็นแบบนานาชาติเลยค่ะคือหมายถึงว่าคนที่เป็นต่างชาติอะค่ะ expat ทั้งหลายอะค่ะจะอยู่ที่หมู่บ้านเนี้ยเยอะมากนะคะเขาก็จะเอาน้องหมาค่ะ จะใส่ฟุตโดนที่ปกติมารีวิวบ้านในหมู่บ้านบางตาลอยู่แล้วเข้าไปเนาะจะได้เข้าใจว่าอ๋อมันผิวไม้มันประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอ๋อและอีกหนึ่งสำคัญนะคะของจุดเด่นของหมู่บ้านบางตาลเลยก็คือจุดเนี้ยมันกลายเป็นว่าพอเมืองมันขยายออกไปถึงหางดงอย่างเงี้ยค่ะกลายเป็นว่าจุดของหมู่บ้านบางตาลมันเหมือนเป็นฟีลเหมือนชานเมืองที่ไม่ใช่ชานเมืองอะค่ะคือจะวิ่งไปสนามบินก็ใช้เวลาประมาณ15 นาทีไม่เกิน แต่ว่าวันนี้เจออกเวลาที่แบบรถติดเนาะก็เดี๋ยวลองดูค่ะว่าจะใช้เวลากี่นาทีถึงสนามบินนะคะแล้วก็ไปตัวนานาชาตินะคะถึงประมาณ8แห่งอะค่ะใช่ในเวลา5 ถึง 10 นาทีกันเลยนะคะสำหรับหมู่บ้านวังตาลนะคะหรือว่าโซนสันผักหวานนะคะและปีนี้นะคะเป็นปีที่ developer อะค่ะหลายๆโครงการนะก็เตรียมตัวขึ้นโครงการใหม่กันเยอะมากนะคะก็เดี๋ยวลองดูเลยนะว่าปีนี้จะอยู่ที่สันผักหวานกันเยอะมากเพราะว่าถ้าสมมติหลุดตรงเนี้ยหลุดไปอีกตรงวงแหวนรอบ3ปุ๊บใช่ไหมคะตรงนั้นนะคะค่ามูลค่าที่ดินนะคะยังไม่สูงเท่าบริเวณตรงนี้นะคะอันนี้เราน่าจะเห็นแบบวิวนะคะของหมู่บ้านบางตาลเนาะว่าเป็นลักษณะนี้อันนี้จะเป็นถนนเมนแล้วนะคะซึ่งเราก็จะออกไปเลยระหว่างขับรถอยู่นี่นะคะก็นึกขึ้นได้อย่างหนึ่งค่ะเอาจริงๆไม่ใช่แค่คนที่ติดตามในช่องเจนนะคะที่สงสัยจริงๆแล้วน้องทีมงานก็ไม่ค่อยมีข้อมูลเชิงเนี้ยกับเหมือนเจสักเท่าไหร่น้องก็น่าจะได้เรียนรู้กับเจในวันนี้ด้วยเลยนะคะคำถามอีกคำถามหนึ่งที่เจมักจะโดนถามนะคะสำหรับสายนักลงทุนก็คือถ้าเป็นบ้านพูลวิลล่าในหมู่บ้านบางตาลนะคะหรือว่าละแวกรอบข้างเนี้ยจะได้ค่าเช่าประมาณเท่าไหร่นะคะซึ่งเรทค่าเช่านะคะถ้าเป็นพูลวิลล่านะหากไซส์เล็กหน่อยนะยกตัวอย่างเช่นตัวนี้บ้าน Art and Craft เนาะ
ก็ขายพร้อมผู้เช่าอยู่นะได้เรทค่าเช่าอยู่ที่ 50,000 บาทนะคะต่อเดือนนะก็ลองคำนวณเป็นยิวดูนะคะก็ได้เอาง่ายๆคือมากกว่า 6% ขึ้นไปหมดแน่นอนค่ะใช่บ้านบางหลังเนาะถ้าเราได้ต้นทุนมาต่ำกว่าหน่อยนะคะแล้วเราได้ที่ดินใหญ่อย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้ยิวอะค่ะสูงขึ้นอาจจะมากสูงได้ประมาณ 11% ก็สามารถทำได้นะคะบ้านบางหลังนะคะในหมู่บ้านบางตาลก็มีคนทำเป็นเช่าเป็นรายวันนะคะซึ่ง occupancy rate นะคะหรือว่าผลตอบแทนของ Airbnb ที่เป็น Pool Villa รายวันนะคะเจจะมาแชร์ให้อีกทีน่าจะประมาณปลายปีนี้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเจจะมี Data ส่วนของเจเองเข้ามานะคะตอนนี้เจมีแค่ของAirbnb ของคอนโดนะคะที่นิมมานเนาะแต่ว่ารายเดือนนะคะเชื่อได้เลยนะคะเพราะว่าเจทำอยู่แล้วก็ดูแลบ้านให้ลูกค้าอยู่นะคะตอนนี้เราออกมาตรงถนนด้านหน้าหมู่บ้านบางตาลนะคะซึ่งถนนตรงนี้จะพาเราไปทะลุเชียงใหม่หางดงค่ะแล้วถ้าเกิดตรงไปตรงนี้ปุ๊บอะค่ะจะพาเราไปทะลุตัววงแหวนรอบที่2นะคะหรือว่าจะเป็นทางเลียบแม่น้ำปิงค่ะซึ่งอันนั้นก็สะดวกทำให้เราวิ่งรถเข้าเมืองก็ได้หรือว่าออกจากนอกเมืองโดยที่ไม่ต้องติดไฟแดงก็สามารถทำได้ค่ะตอนนี้เจจะพาไปวงแหวนรอบ2นะคะเพราะว่าเป็นทางที่น่าจะติดรถติดนิดหน่อยค่ะใช่แต่จริงๆจากหมู่บ้านบางตาลสามารถที่จะวิ่งไปสนามบินได้โดยที่ไม่ติดไฟแดงเลยมีทางนั้นด้วยนะคะแต่เจคิดว่าตอนเนี้ยโรงเรียนเลิกค่ะเราจะเลี่ยงเส้นนั้นมันจะมีตรงก่อนถึงเส้นมหิดลนะคะหรือว่าวงแหวนรอบที่1เขาของเชียงใหม่ตรงนั้นมันจะต้องผ่านโรงเรียนอยู่ค่ะซึ่งเวลาเนี้ยน่าจะติดฉะนั้นเราจะไปถนนปกตินะคะอยากให้พี่เจแชร์ว่ามือใหม่หัดลงทุนเราจะดูโลเคชันยังไงให้ปังแบบว่าโลเคชันนี้มีคนเช่าแน่นอนอะไรอย่างนี้ค่ะโอเคค่ะจริงๆอันเนี้ยอ้างอิงจากตัวเจได้เลยนะเจมีบ้านเช่าของตัวเองอยู่นะแต่ว่าเจใช้สินเชื่ออยู่นะคะก็มีของตัวเองอยู่2หลังค่ะหลังนึงของเจอยู่สารพีที่เรียกว่าทะลุไปวงแหวนรอบที่3ได้แล้วก็วิ่งมาวงแหวนรอบที่2ได้นะคะแล้วก็มีอีกที่นึงคือแม่เหี่ยค่ะก็ยิวของเจได้ 10-11% นะคะทั้ง2ที่เนาะเดี๋ยวอาจจะพาแวะไปดูค่ะถ้าทันนะคะเพราะว่าวันนี้เราเริ่มสตาร์ทกันแบบค่ำมากใช่เผื่อจะได้เห็นเนาะหากถ้าเกิดเป็นมือใหม่ลงทุนเลยแนะนำว่าให้เกาะโซนนานาชาติไว้นะคะซึ่งหากเรากด Google Map แล้วเราเซิร์ชคำว่าโรงเรียนนานาชาติในเชียงใหม่ปุ๊บจะเห็นเลยนะคะว่ามากระจุกกันอยู่โซนหางดงค่ะนั่นแหละค่ะโอกาสของเรานะคะอยู่ตรงนั้นพยายามเกาะตรงนี้ไว้นะคะก็จะปลอดภัยแน่นอนค่ะจริงๆพื้นที่หางดงมันวิ่งไปสนามบินง่ายอันนี้ส่วนตัวเลยนะคะแล้วก็ไปนิมมานง่ายเข้าคือเมืองก็ง่ายความเจริญหลากหลายค่ะแล้วตอนนี้ตัวกัดฝรั่งที่หางดงเองนะคะเขาก็รีโนเวทนะคะล่าสุดมีสุกี้ตีน้อยมาเปิดนะคะแล้วก็มีทุกอย่างเลยครบจบที่นั่นเลยสตาร์บัคแมคโดนัลด์เดี๋ยวอาจจะใส่ฟุตไปเลยนะคะแต่จำไม่ได้คือมันมีแบบเยอะมากๆจริงๆครบจบได้ที่นั่นเลยอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้เราโผล่มาที่วงแหวนรอบที่2แล้วนะคะซึ่งวงแหวนรอบ2เนี่ยจุดเด่นของเขาก็คือถ้าเราซื้อบ้านที่เกาะวงแหวนรอบที่2ได้นะคะเราจะวิ่งรถไปไหนมาไหนในเชียงใหม่โดยที่เราไม่ติดไฟแดงเลยเพราะว่ามันจะมีอุโมงค์ลอดไปเรื่อยๆเลยค่ะใช่แล้วก็ล้อมแบบเชียงใหม่ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้ลืมบอกเรทค่าเช่าเนาะพูลวิลล่าในหมู่บ้านบางตาลเนาะเขาก็จะสตาร์ทกันอยู่ที่ถ้าเป็นหลังใหญ่ขึ้นมานะคะจะอยู่ที่120,000 ถึง 150,000ได้เลยนะคำว่าหลังใหญ่เนี่ยหมายถึงว่า100 ตารางวาขึ้นไปนะคะใช่แล้วก็ราคาขึ้นอยู่กับการตกแต่งด้วยค่ะยิ่งตกแต่งลักชัวรี่ค่ะยิ่งได้ราคาดีนะคะอันนี้ยังไม่รวมกับปล่อยรายวันนะคะที่รายวันที่เจเช็คมานะจะเริ่มต้นที่10,000ค่ะ10,000ถึงประมาณ25,000ซึ่งอันนี้ขึ้นอยู่กับความใหม่ของบ้านการดูแลของตัวโฮสต์เองด้วยนะคะเนาะอันนี้ก็บอกแบบเป็นสโคปกว้างๆให้นะคะหากใครสนใจตรงไหนเป็นพิเศษอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวอาจจะต้องได้มาคุยกันเพิ่มอีกทีหนึ่งนะคะสี่แยกบิ๊กซีไม่เหี่ยคือเจอาจจะเรียกประมาณนี้นะคะเพราะว่าจำชื่อสี่แยกไม่ได้นะคะแต่ตรงเนี้ยมันเป็นจุดตัดกันของบิ๊กซีแม่เหี่ยค่ะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นแมคโครนะคะซึ่งตรงนี้เขาก็จะเรียกว่าเป็นแมคโครหางดงหรือแมคโครแม่เหี่ยนะคะก็
เนี่ยค่ะ ตอนนี้เจคุยมาประมาณ10 นาทีนะเนี่ยก็จะเป็นเวลาที่สมมติหากเราซื้อบ้านอยู่โซนสันผักหวานนะคะหรือว่าเป็นบ้านในหมู่บ้านบางตาดเนี่ยค่ะก็จะใช้เวลาประมาณนี้แหละอันนี้ก็อาจเจขับช้าๆนะเพราะว่าต้องดูรถไปด้วยเพราะตอนนี้รถเยอะมากเลยค่ะใช้เวลา10 นาทีนะคะก็จะถึงแมคโครนะคะแล้วก็ตัวบิ๊กซีแม่เหี่ยเองด้วยละแวกหมู่บ้านนะคะก็จะเต็มไปด้วยคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทค่ะเยอะแยะมากมายเลยตอนนี้เราติดไฟแดงอีกรอบหนึ่งนะคะก็จะได้เมาส์กันยาวอยู่ค่ะ โอ พี่เจ เค คิดว่าถ้าเราต้องทำงานในเมืองต้องเข้าเมืองบ่อยๆเนี่ยอยู่โซนนี้ยังโอเคไหมคะ โซนนี้โอเคไหม ทำงานในเมืองใช่ไหมคะ คิดว่าไปเกาะอยู่ เกาะอยู่วงแหวนรอบ2ยังดีอยู่ค่ะ แล้วก็ไปเกาะอยู่โซนเขาเรียกว่าอะไรนะ คันคลองชลประทานอ่ะอันนั้นได้อยู่ เพราะว่าอันเนี้ยแอบไปได้ข้อมูลจากเพื่อนๆมานะคะที่เขาไปซื้อบ้านอยู่โซนสันกำแพงอะค่ะแล้วก็ต้องเวลาเขาต้องเดินทางเข้ามาในเมืองอะค่ะตอนชั่วโมงเร่งด่วนในตอนเช้าอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาต้องออกบ้าน7 โมงอะค่ะใช่ก็คือเผื่อเวลาเดินทางประมาณ1 ชั่วโมงเพราะว่าตอนเนี้ยแบบเขามีทำถนนเนาะตอนเนี้ยเชียงใหม่กำลังทำตัวโอ้ยตรงนั้นน่าจะเป็นแบบใหญ่มากเลยถ้าเสร็จนี่คือประมาณ8 เลน แล้วก็มีแบบวงเวียน คือตรงนั้นจะไม่มีการจราจรติดขัดเลยอย่างเงี้ยค่ะหมายถึงว่าถ้าสมมติเราจะเข้าในเมืองก็คือไม่ต้องติดรถติดเลยนะคะตรงนั้นอยู่ที่กาญจนาเจริญใช่ถ้าเกิดตรงนั้นเสร็จอ่ะก็น่าจะทำให้พวกชั่วโมงเร่งด่วนอะไรเงี้ยอาจจะไม่ต้องเผื่อเวลาเดินทางมากนะคะคือบ้านอะโซนนู้นอะถ้าสมมติเรามีบัดเจ็ตประมาณ2 ถึง 3 ล้านยังไปหาบ้านโซนสันกำแพงได้อยู่ หรือถ้าเป็นทางหางดงอ่ะมันต้องเลยออกไปเลยจากเวลาเราขับรถไปใช่ไหมคะตลาดสดหางดงอะค่ะที่เลี้ยวซ้ายจะเป็นบ้านถวายอ่ะมันต้องเลยโซนนั้นไปอีกอ่ะมันยังมีอยู่นะยังหาเรทประมาณ2 ถึง 3 ล้านได้อยู่แต่ถ้าเกิดเริ่มเกาะมาประมาณสันผักหวานอะหรือว่าเกาะมาตรงประมาณเทศบาลสันผักหวานตรงนั้นนะคะตรงนั้นอะตอนเนี้ยราคาขึ้นมาประมาณ3 ต้นละ3 ต้นถึงประมาณ3 ปลายละใช่ค่ะ หมายถึงว่าถ้าเกิดแบบสำหรับคนวัยทำงานนะคะใช่ๆประมาณนี้หรือเดี๋ยวเนี้ย developer หลายคนนะคะที่เขาเป็นสายรีโนเวทอ่ะก็เริ่มเอาบ้านเก่าอ่ะมาทำมากยิ่งขึ้นนะแล้วเอาเข้าจริงคือสำหรับเจเองนะบ้านเช่าของเจเองทั้งหมดอ่ะเป็นบ้านมือสองหมดเลยนะหมายถึงว่าเจไม่ได้เป็นมือแรกนะคะเจก็ไปซื้อมาเพราะว่ามันได้เรื่องโลเคชั่น อย่างเอาจริงๆติดไฟแดงตรงนี้ปุ๊บอะค่ะแล้วไปข้างหน้าตรงพฤกษาวิว75ตรงนั้นอะเจมีบ้านทาวน์โฮมของเจอยู่เราเช่าได้23,000นะคะถ้าสมมติเราแต่งแบบปกติเลยอะสภาพเดิมๆเลยมันจะได้เรทประมาณ13,000ถึงประมาณ15,000แต่ถ้าเราแต่งให้มันสวยขึ้นมาหน่อยอะมันก็จะขึ้นมาประมาณ18,000ถึง23,000ใช่แต่ว่าตอนเนี้ยค่าเช่าของทาวน์โฮมลักษณะที่เป็น2 ชั้นอะมันยังตันอยู่ที่23,000อยู่นะแต่คิดว่าปีหน้า25,000อาจจะได้อยู่นะคะ แต่ในบางพื้นที่อ่ะที่มันได้ดีไซน์เป็นทาวน์โฮม3 ชั้นสวยๆก็จะได้ค่าเช่าถึงประมาณ35,000เลยนะขึ้นอยู่กับโลเคชันอีกทีหนึ่งยกตัวอย่างเช่นอย่างโมโนทาวน์อย่างเงี้ยค่ะเฮ้ยข้อมูลเยอะมากเลยนะสำหรับคลิปเนี้ยแต่มันจะผุดมาเรื่อยๆนะคะ ตามสไตล์ของเจนะคะบางทีนึกอะไรขึ้นได้ก็อาจจะเล่าเลยหรืออาจจะเรียวนิดนึงนะคะแต่หากใครอยากรู้อะไรเป็นพิเศษเนี้ยลองคอมเมนต์ดูค่ะเจจะได้อาจจะทำเป็นพาร์ทแยกย่อยหรือว่า น้องตัดต่อค่ะเขาอาจจะแบบดึงก้อนเนี้ยที่เจพูดออกไปทำเป็นคลิปย่อยอย่างเงี้ยค่ะใช่บางอย่างอ่ะก็อาจจะเป็นข้อมูลลึกยังคิดอยู่เลยว่าหรือว่าเราจะทำระบบเป็นแบบ Subscribe หรอใช่ไหมใช่ที่ดูข้อมูลลึกได้อะอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางอย่างมันเป็นเรื่องเซนซิทีฟอยู่นะก็คิดอยู่เหมือนกันว่าแบบอาจจะพับบิกได้100%แบบไม่ได้100%ขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะใช่ ประมาณนี้ซึ่งตอนนี้นะคะรถติดมาก อ๋อเดี๋ยวจะบอกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ ตอนนี้เราติดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมสรุปตอนนี้เรากี่โมงนะแอบดูก่อนแอบดูใน iPad ก่อน4:32นะคะเวลาประมาณนี้นะคะไม่ควรออกไปไหนถ้าสมมุติเราแบบไม่มีเหตุจำเป็นต้องออกไปรับลูกหรืออะไรนะคะเราไม่ควรออกไปไหนถึงประมาณ5:30ถ้าให้ดีเอา make sure หลัง6 โมงไปเลยค่ะเส้นเนี้ยจะติดมากรถจะเยอะมากคือเส้นเชียงใหม่หางดงนะคะอันเนี้ยจะติดมากใช่แต่จริงๆเขาปล่อยเส้นหลักนานคือเจเป็นเส้นรอง
ใช่ ก็เลยแบบรอเวลานานนิดนึงนะคะ ระหว่างเรารอไฟแดงนะคะ คิดว่า อีกสักพักหนึ่งเลยถึงจะเป็นตังฝั่งเรานะคะ ก็ฝั่งขวาของเจนะคะ สมมติเรามาติดไฟแดงตรงนี้แล้วเรายูเทิร์นรถปุ๊บนะคะ ฝั่งที่เป็นบิ๊กซีแม่เหี่ยค่ะ ตรงเนี้ยทั้งก้อนตรงเนี้ยนะคะ เลยขนส่งแม่เหี่ยไปตรงเนี้ยทั้งก้อนตรงเนี้ยค่ะ คือป่าแดดนะคะ ซึ่งป่าแดดอะอยู่เขตอำเภอเมือง แต่ว่าเขาจะใกล้เมืองมากยิ่งขึ้นนะคะป่าแดดนะคะปีล่าสุดอะค่ะคือโซนที่อยู่ใกล้ๆริมแม่น้ำปิงนะคะบางจุดนะคะที่เขาต่ำหน่อยอย่างเงี้ยค่ะคือท่วม แต่ไม่ได้หมายความว่าทั้งหมดอะท่วมนะเท่ากับว่าคือถ้าเราดูข้อมูลดีๆเดี๋ยวเรามาหาข้อมูลจากคนที่อาศัยอยู่ท้องถิ่นอะแบบเนี้ยก็ยังลงทุนได้อยู่นะคะเพราะว่า5 นาทีถึงสนามบินอย่างเงี้ยโดยที่แบบไม่ต้องเจอรถติดอะใช่นี่คือจุดเด่นของป่าแดดนะคะก็ยังมีนักลงทุนหลายท่านก็กำลังเก็บอยู่นะเพราะว่าถ้าบอกตรงๆอะจริงๆป่าแดดเขาน้ำไม่ได้ท่วมมานานมากแล้วนะใช่ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีใครดูในรอบหลายสิบปีน้องบอกครั้งแรกในรอบหลายสิบปีเพราะว่าน้องอาศัยอยู่ตรงนี้นะคะจริงๆบ้านน้องตากล้องอ่ะก็ไม่ท่วมมานานแล้วนะใช่ บ้านน้องตากล้องคือเสียงมากเพราะอยู่แถวโซนโรงเรียนบาลีนะคะใช่ก็ไม่ท่วมมาหลายปีละก็อยากฝากเผื่อใครดูอยู่นะคะที่เกี่ยวกับกรมชลประทานนะคะหรือว่าการจัดการน้ำนะคะฝากดูแลตรงนี้นิดนึงนะคะเพราะว่าจริงๆมันไม่ต้องท่วมก็ได้อย่างเงี้ยนะคะประมาณนั้นค่ะก็มีหลายโปรเจกต์นะคะที่อยู่ป่าแดดซึ่งมีไก่ได้ยินไหมคะเนี่ยเขาอุ้มไก่อ่ะอยู่ตรงรถมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ข้างๆเราอ่ะอยู่ดีๆก็แบบมีเสียงไก่ขันขึ้นมาน่ารักโอ้ทุกอย่างเกิดขึ้นได้นะคะ ที่ประเทศไทยโอเคตอนนี้เราก็กำลังจะมุ่งหน้าไปสนามบินค่ะจริงๆอยากให้ดูได้แหละว่าความวุ่นวายอ่ะมันจะเกิดขึ้นประมาณแค่ช่วงชั่วโมงเร่งด่วนน่ะคือถ้าเราแบบไม่มีธุระหรือเราเลี่ยงได้อ่ะก็จบละเชียงใหม่ก็น่าอยู่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าช่วงเวลาปกติอ่ะคือวิ่งรถง่ายมากค่ะไปไหนมาไหนแป๊บเดียวอะไรเงี้ยค่ะใช่เดี๋ยวนี้ค่ะรถแดงอะค่ะหมายถึงว่ารถขนส่งรถแดงอะค่ะเขาก็เริ่มปรับตัวแล้วนะเดี๋ยวนี้เจเห็นเขาแบบเป็นรถรับส่งนักเรียนนะคะที่ไม่ใช่โรงเรียนธรรมดาด้วยนะโรงเรียนนานาชาติใช่ วันก่อนไปสำรวจนะคะในหมู่บ้านเวอร์คับแลนด์ค่ะก็มีแบบรถแดงมาส่งเด็กๆอะไรเงี้ยค่ะใช่แล้วแบบชุดแบบนานาชาติเลยค่ะประมาณนั้นน่ารักค่ะเชียงใหม่นี่ตอนนี้เรากำลังสวนนะคะหมายถึงว่าเราเข้าเมืองในขณะเดียวกันที่ทุกคนเริ่มออกจากนอกเมืองนะคะมันก็เลยขับรถตรงนี้ค่อนข้างโฟลว์เลยใช่แบบไม่ได้มีรถติดมากอันนี้ฝั่งขวาทั้งหมดนะคะตรงนี้เป็นป่าแดดนะคะใช่นะคะมีโลตัสค่ะตัวนี้ด้านขวาตัวนี้มีศูนย์ผู้สูงอายุด้วยนะคะของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะเอาจริงๆไม่ประมาณ15 นาทีเมื่อกี้เจติดไฟแดง2 รอบ ก็เลยนานนะคะตอนนี้เราก็น่าจะเป็นไฟแดงสุดท้ายละใช่ค่ะเป็นไฟแดงสุดท้ายละที่จะติดก่อนถึงสนามบินนะคะอันนี้เดี๋ยวเจจะขออธิบายเกี่ยวกับโลเคชันหลักๆของเชียงใหม่นะคะแต่ว่าตัวเจเองอาจจะค่อนข้างแม่นโซนฝั่งหางดงแม่เหี่ยในเมืองเนาะเพราะว่าวิ่งอยู่แค่โซนนี้ค่ะป่าแดดด้วยอย่างเงี้ยค่ะจะวิ่งทำงานในโซนนี้จะแทบไม่เกินสารพีเลยค่ะถามว่าข้ามไปสันกำแพงไหมข้ามไปนะแต่ว่าสันกำแพงมีโครงการหมู่บ้านค่อนข้างเยอะก็เลยจำแบบดีเทลพวกโครงการหมู่บ้านได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เอาจริงๆประมาณ15 นาทีถึงประมาณ20 นาทีในชั่วโมงเร่งด่วนนะคะใช่เท่ากับว่าถ้าเราวิ่งปกติในช่วงที่เราไม่ได้ออกมาในชั่วโมงเร่งด่วนก็จะใช้เวลาไม่เกิน15 นาทีค่ะถึงสนามบินแน่นอนใช่เมื่อกี้เราคุยกันเรื่อง
อ๋อเรื่องถนนค่ะใช่พอดีเมื่อกี้มีสายเข้านิดนึงนะคะแวะรับโทรศัพท์มา อันนี้เจจะอธิบายเรื่องถนนให้ฟังนะคะเพราะเชียงใหม่จะมีถนนหลักๆอยู่ด้วยกันอยู่ไม่กี่ถนนเนาะแต่เจจะอธิบายเฉพาะโซนฝั่งที่เราจะทำการเซอร์เวย์วันนี้ทั้งหมดนะคะอย่างเช่นตอนนี้เจกำลังจะเข้าไปสู่ถนนมหิดลค่ะมหิดลหรือว่าทำความเข้าใจง่ายๆก็ได้ว่าคือวงแหวนรอบที่หนึ่งทำไมถึงเรียกว่าวงแหวนรอบที่หนึ่งนะคะเพราะว่ามันเป็นถนนที่รอบตัวคูเมืองอะค่ะหมายถึงว่ามันเป็นถนนเส้นหลักที่ถัดออกมาจากตัวซิตี้อะค่ะออกมา1รอบอันเนี้ยมันก็เลยเรียกว่าถนนรอบที่1หรือว่าถนนมหิดลนะคะซึ่งเราสามารถที่จะวิ่งไปตรงไหนก็ได้ในเชียงใหม่อะค่ะได้สะดวกมากเลยและมันจะไปบรรจบกันที่คลองชลประทานค่ะถ้าเราวิ่งเส้นอย่างเงี้ยอย่างอันเนี้ยที่เจวิ่งอยู่นะคะคือเส้นเชียงใหม่หางดงเนาะถ้าเราวิ่งรถออกไปอีกนิดนึงนะคะเส้นถัดไปตรงแยกบิ๊กซีแม่เหี่ยกับแยกแมคโครค่ะตรงนั้นนะคะคือวงแหวนรอบที่2ค่ะหรือเรียกว่าถนนสมโพธิเชียงใหม่700ปีนะคะแต่ว่าจำว่าเป็นวงแหวนรอบที่2นั่นแหละเพราะว่าง่ายดีเพราะว่าคนโลคอลเชียงใหม่ก็เรียกว่าถนนวงแหวน2เหมือนกันนะคะก็ใช่ค่ะตรงนั้นคือเป็นอุโมงค์ไปเลยค่ะก็เช่นกันค่ะจะจบกันที่คลองชลประทานเช่นกันค่ะวิ่งได้เลยเหนือจรดใต้ของเชียงใหม่ค่ะและหากเราวิ่งออกไปนะคะอีกแยกหนึ่งนะคะตรงนั้นเรียกว่าวงแหวนรอบที่3ค่ะซึ่งก็ฝั่งหนึ่งก็จะมาจบตรงที่แยกเสมิงนะคะเป็นคันคลองชลประทานเหมือนกันอีกฝั่งหนึ่งนะคะจะวิ่งไปจริงๆมันก็จบตรงคลองชลประทานเหมือนกันนะเพราะว่ามันจบตรงที่แยกแม่ริมค่ะซึ่งแยกแม่ริมตอนนี้ก็คือค่อนข้างเจริญแล้วนะคะใช่อันนี้เป็นจริงๆอันนี้นอกจากรถที่ออกจากสนามบินแล้วนะคะคือเป็นรถที่คนโลคอลค่ะกำลังกลับบ้านด้วยนะคะรถมันจะเยอะนิดนึงวิ่งมาจากหลังมอ ใช่วิ่งมาจากหลังมอแล้วแบบไม่หลังมอชอนะคะแล้วก็ไม่อยากผ่านโซนเส้นสวนดอกไม่อยากผ่านคูเมืองเนี่ยค่ะเขาก็จะลัดทางกองบินนะคะซึ่งค่าใช้จ่ายในการที่เราจะผ่านกองบินได้ค่ะจะตกเป็นปีละประมาณ120 บาทไหมอ่ะไม่น่าเกิน200พอ50หรอจริงๆถ้ามาทำเองอะมาทำเอง100อะพี่แต่ถ้าฝากคนอื่นมัน200โอเคค่ะปกติของเจป๊าทำให้นะคะ เลยจำแบบว่าตัวเลขไปไม่ได้แต่ไม่เกิน200แน่นอนใช่เราสามารถผ่านได้ค่ะจริงๆถ้ามาอยู่เชียงใหม่แบบค่อนข้างที่จะชั่วคราวหรือว่าถาวรเงี้ยก็แนะนำทำไว้นะคะมันก็ช่วยในเรื่องแบบช่วงชั่วโมงเร่งด่วนแบบเนี้ยเราก็รัดได้เงี้ยค่ะใช่อันนี้มาถึงสนามบินเรียบร้อยแล้วนะคะใช่สนามบินเชียงใหม่ค่ะซึ่งพูดถึงสนามบินกันนะคะก็ต้องมีคำถามว่าสนามบินใหม่ล่ะจะมีไหมนะคะที่เจดูจากการเจริญเติบโตของตัวแยกตรงกาดเจริญแล้วนะคะแล้วก็แบบไปตามข่าวมาเนาะคือมีแน่นอนแต่แค่ว่าไม่รู้ว่ากี่ปีนะคะใช่แต่ถ้าถามว่าถ้าสมมติมีสนามบินใหม่แล้วสนามบินเก่ายังสำคัญอยู่ไหมเรายังใช้อยู่ไหมสำหรับเจบอกเลยว่าใช้แน่นอนเพราะว่าตรงเนี้ยมันเอาจริงจะเปรียบเทียบว่าเหมือนดอนเมืองกับสุวรรณภูมิแบบนั้นมันก็ไม่ได้นะเพราะว่าตอนนี้ปัญหาของเชียงใหม่คือขนส่งมวลชนค่ะคือตราบใดที่ขนส่งมวลชนยังไม่ดีพอเจมั่นใจว่าสนามบินตรงเนี้ยก็จำเป็นและสำคัญมากกว่าอยู่ดีค่ะแล้วอีกอย่างตัวสนามบินเองอยู่ตรงแบบใจกลางเมืองเชียงใหม่เลยนะคะคือ5 นาทีไปนิมมานจากตรงนี้ค่ะ5 นาทีไปนิมมาน5 นาทีไปเขาเรียกว่าอะไรนะคูเมืองอะค่ะใช่แบบเนี้ยค่ะมันก็เลยทำให้แบบว่าเจมองว่ายังไงแล้วมันก็สำคัญเพราะมันสะดวกกว่าเยอะมากๆเลยค่ะมันไม่เหมือนดอนเมืองเนาะดอนเมืองมันก็แบบต้องไกลอีกอยู่ดีที่จะเข้าไปในเมืองอะไรเงี้ยประมาณนั้นค่ะแต่ก็มั่นใจว่าไอ้ตัวเนี้ยก็ยังเป็น international อยู่ดีถึงแม้ว่าจะมีตัวสนามบินใหม่เข้ามานะคะเจก็เลยยังมองว่าโลเคชั่นที่เกาะอยู่โซนเกี่ยวกับแบบใกล้สนามบินเก่าหมายถึงว่าสนามบินที่อยู่ปัจจุบันเนี้ยยังสำคัญอยู่ดีค่ะใช่ความเจริญอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันครอบคลุมมากๆเลยอะค่ะใช่กับตรงนี้นะคะตอนนี้เจจะพาขับไปสำรวจอาจจะไปสำรวจโซนวงแหวนรอบ3เพิ่มนะคะใช่
แล้วก็วันนี้เราจะไปจบกันตรงที่กาดฝรั่งค่ะเพราะว่าเมื่อกี้ตัวโรงเรียนนานาชาติเนาะก็น่าจะขึ้นไปเรียบร้อยแล้วที่เจพูดว่าลองเซิร์ชคำว่าโรงเรียนนานาชาติดูนะมันมีที่ไหนบ้างนะคะและอีกคำถามหนึ่งที่เจมักจะโดนลูกค้าถามนะคือนานาชาติที่ไหนกำลังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้นะคะที่เจสัมภาษณ์ลูกค้ามานะคะปัญญาเด่นค่ะปัญญาเด่นตอนนี้ดังมากใช่และก็เอาจริงๆนานาชาติล้านนาอันนี้ก็ได้ยินมาบ่อยเหมือนกันค่ะรวมถึง ABA ตรงแม่เหี่ยค่ะตรงนี้ก็ดังเหมือนกันนะคะและเช่นกันค่ะสังเกตว่าจะเกาะอยู่โซนหางดงหมดเลยเช่นกันถ้าเป็นปัญญาเด่นนะคะเขาจะอยู่ติดกับคันคลองชลประทานนะคะซึ่งหากเราลงทุนเป็นบ้านเช่าค่ะหรือว่าจะซื้อเพื่อที่จะเอาลูกๆมาเรียนนานาชาติเนี่ยค่ะเราเกาะอยู่ประมาณหางดงเนี่ยค่ะแม่เหี่ยอย่างเงี้ยอันนี้ก็ยังดีอยู่แล้วค่ะสมมติหากเราต้องย้ายโรงเรียนลูกเนี่ยค่ะสุดท้ายแล้วมันก็เวิร์กอยู่ดีเพราะว่าโรงเรียนที่เจพูดถึงเขาแบบกระจุกอยู่แค่หางดงจริงๆแล้วถ้าเกิดเราเข้าไปในแต่ละหมู่บ้านนะคะที่แบบเขาอยู่แบบค่อนๆไปทางคันคลองชลประทานนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่ตรงนั้นจะเป็นหมู่บ้านเก่านะคะเราต้องไปซื้อเป็นพวกมือสองเนาะถ้าเกิดเราแบบเราเข้าไปอย่างเงี้ยเราจะรู้เลยว่าคนที่เช่าอยู่เป็นคนจีนเป็นแบบนานาชาติเลยวาไรตี้มากใช่ประมาณนี้ซึ่งเอาจริงๆเป็นโอกาสนะคะเป็นโอกาสของเราเลยนะที่เป็นโอกาสของอสังหาในเชียงใหม่ค่ะที่จะปล่อยเช่าให้กับชาวต่างชาติในลักษณะนี้นะคะก็มีมาเรื่อยๆเลยค่ะมันเป็นเพราะว่าที่เชียงใหม่ค่ะมีไฟล์บินอินเตอร์เนชั่นแนลอะค่ะที่สามารถที่จะบินตรงไปยังเมืองต่างๆสำคัญต่างๆทั้งจีนด้วยนะคะอย่างสมมติจะไปจีน2-3 ชั่วโมงก็ถึงแล้วอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยมักที่จะเอาลูกๆเขาค่ะมาเรียนที่นี่นะคะใช่แล้วถ้าเกิดเขาเอาบางทีลูกค้าบางคนเขาก็เหมือนประมาณว่ามาครั้งแรกต่างคนต่างถิ่นเนาะคือเซฟเราเขามักจะไม่ซื้อใช่เขาก็ต้องเช่าก่อนถูกไหมคะเนี่ยแหละเลยเป็นโอกาสของเราค่ะที่ยังลงทุนได้อยู่นะคะแล้วก็ผลตอบแทนดีมากเจมีบ้านหลังหนึ่งของเจเนาะที่จริงๆคือบ้านจามิวตอนแรกเจจะทำขายนะคะคดีพลิกพอประกาศปล่อยเช่าด้วยปุ๊บมีคนเช่าไวมากค่ะทุกวันนี้เปลี่ยนคนเช่าไปรอบนึงแล้วนะยังลองกดคำนวณตัวเลขดูนะคะก็จะได้ประมาณ 10-11% ค่ะใช่โดยการลงทุนไปไฟนอลตัวเลขสุดท้ายอยู่ที่ 5.6 ล้านค่ะลองกดดูได้เลยนะคะใช่ประมาณนี้บ้านสไตล์ไหนที่แบบลูกค้าชาวต่างชาติเช่าเยอะค่ะตอนนี้ไอ้ตัวเนี้ยแบบมาแรงเหมือนกันนะสไตล์โคซี่อะค่ะถ้าเกิดอยากรู้ว่าแบบมูดแอนโทนประมาณไหนลองดูบ้านโมลิได้มันน่าจะเป็นเพราะว่าราคาของบ้านโมลิอะค่ะที่ตั้งไว้เข้ามาปุ๊บคือมันเป็นบ้านที่พร้อม fully furnished แล้วราคาดีมันจบได้นะคะไปประมาณ10 ล้านต้นๆนะคะทำให้นักลงทุนมาลงทุนตัวเนี้ยเยอะแล้วบ้านโมลิปล่อยเช่าได้อยู่ที่ 85,000 ถึงประมาณ 150,000 ต่อเดือนเลยนะคือทำไมมันห่างกันขนาดนั้นใช่ไหมคะจังหวะของการที่เราปล่อยเช่าแล้วมีคนเช่าเข้ามาแต่ละจังหวะมันแตกต่างกันค่ะถ้าสมมติเราไม่รีบปล่อยจนเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถที่จะเลือกลูกค้าได้ด้วยนะคะใช่เนี่ยคือเชียงใหม่ใช่แต่ลองคำนวณดูนะคะยิวมันก็สูงแล้วนะใช่ถ้าเกิดเป็น 85,000 ถึงประมาณ 150,000 เนาะไอ้ 150,000 เนี่ยคือเจบอกถึงโลเคชั่นใหม่ค่ะใช่โลเคชั่นใหม่มันจะได้ประมาณ100,000 ถึงประมาณ 150,000 ใช่ประมาณนี้ค่ะโลเคชั่นใหม่ของโมลีเขาจะอยู่สันผักหวานเลยค่ะที่เจจะพาไปเซอร์เวย์นี่แหละที่เจจะเซอร์เวย์ในวันนี้เนาะแล้วก็อีกอันนึงที่ลูกค้ามักจะชอบนะคะคือลักชัวรี่ยกตัวอย่างเช่นออโรรานะคะอย่างออโรราเองปล่อยเช่าได้ที่ 150,000 ถึงประมาณ 180,000 ต่อเดือนค่ะก็ขึ้นอยู่กับจังหวะที่เราได้ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะถ้ายิวค่ะที่เจใส่ให้เนาะคือเจจะหักค่าใช้จ่ายให้แล้วนะคือค่าคอมมาตรฐานของเอเจนต์บ้านเช่านะคะอยู่ที่1 เดือนต่อสัญญา1 ปีนะคะและจะมีค่าดูแลสวนดูแลสระนะคะเจคำนวณให้ที่หากเป็นบ้านพูลวิลล่านะคะเจจะหักไปที่ 5,000 ต่อเดือนนะคะอันนี้รวมค่าส่วนกลางให้แล้วนะส่วนกลางคือเก็บขยะรปภอะไรเงี้ยนะคะถ้าเราไปอยู่ในหมู่บ้านที่แบบค่าส่วนกลางแพงกว่านี้มันอาจจะต้องเผื่อเข้าไปนะคะใช่อันนี้เจทำจากฐานข้อมูลที่ปกติเจทำให้ลูกค้าเจอยู่นะคะ
มีต่ออีกอันนึงที่อันเนี้ยสัมผัสจากของตัวเองนะเพราะว่าตัวเจเองเป็นคนชอบบ้านสไตล์นี้เนาะมันคือสไตล์โมเดิร์นคลาสสิกนะคะจริงๆมันแอบก้ำกึ่งกับออโรรานะแต่ว่าตัวภายนอกบ้านของเจเองอะข้างนอกอะมันเป็นสไตล์อังกฤษด้วยแต่ว่าตัวออโรราภายนอกอะมันเป็นสไตล์โมเดิร์นใช่ประมาณนี้อันเนี้ยลูกค้าก็ชอบแล้วก็เวลาปล่อยไปอะโหแบบเอเจนต์บ้านเช่านะคะบอกเจว่าแบบคือเห็นบ้านเรารู้ว่าอันเนี้ยบ้านเจทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะรู้เลยอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้ ตอนนี้เรากลับมาที่ วงแหวนรอบสองค่ะใช่เดี๋ยวเราจะตรงไปเรื่อยๆเราจะพาไปดูความวุ่นวายนะคะของช่วงเย็น รถเยอะมากรถเยอะมากค่ะไหนๆก็พูดถึงเรื่องบ้านเช่าแล้ว ค่ะ ลูกค้าชาวต่างชาติเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้ากลุ่มไหนคะที่พี่เจเจอมา อืมจะเป็นอันนี้จากที่นอกจากของตัวเองแล้วเนาะก็คือสังเกตอันนี้จากข้อมูลที่บ้านของตัวเองแล้วก็บ้านที่เราดูแลให้ลูกค้ารวมถึงแชร์ข้อมูลกับเพื่อนๆที่เป็นเอเจนต์บ้านเช่าเนาะคือน่าจะเป็นในทิศทางเดียวกันนะคือกลุ่มที่เอาลูกมาเรียนนานาชาติค่ะซึ่งเป็นต่างชาติเลยเพราะว่าเอาจริงๆฟังจากเรทที่เจบอกเนาะว่าจะได้เอาจริงๆไม่มีคนไทยค่ะใช่ถ้ามีคนไทยก็คือสามีต้องเป็นต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้เงินมาจากแบบทำธุรกิจจากต่างชาติด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ที่เขาพูดกันว่าจีนเทาอะไรเงี้ยเอาจริงๆเจไม่เคยเจอนะคะใช่คนอื่นอาจจะเจอนะแต่ว่าเจไม่เจอ เจไม่เคยเจอเลยไม่แน่ใจว่าคาแรคเตอร์เขาเป็นประมาณไหนอะไรยังไงอะนะใช่ค่ะอ๋อแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่มักจะมาเช่าบ้านเจนอกจากคนจีนนะคะคือพม่าค่ะใช่เป็นพม่าแล้วก็ที่ดูแลให้ลูกค้าจะมีต่างชาติที่เป็นแบบจากยุโรปอะไรเงี้ยค่ะก็มีค่ะแคนาดาอเมริกามาทุกสัญชาติเลยค่ะแต่ว่าที่เขาแบบเอาลูกค้าหมายถึงว่าเอาลูกๆอะมาเรียนเยอะจะเป็นจีนจะเป็นส่วนใหญ่นะคะใช่ เนี่ยก็เป็นกลุ่มครอบครัว ใช่กลุ่มครอบครัวค่ะที่เอาลูกมาเรียนนานาชาติซึ่งเอาจริงๆเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าเจเคยมีแบบลูกค้าอยู่ไปอยู่มาแล้วบอกว่าเฮ้ยเนี่ยมาเอาทีวีออกไปหน่อยอย่างเงี้ยเพราะลูกฉันติดทีวีมากดู Netflix ดูการ์ตูนอะไรเงี้ยค่ะก็ไปเอาทีวีออกมานะคะประมาณนี้ค่ะก็จริงๆก็คือน่ารักเวลาเราเข้าไปก็บ้านก็เรียบร้อยดีอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอัตราที่เราจะได้แบบลูกค้าน่ารักหรือไม่น่ารักเอาจริงเจว่ามันก็ดวงอีกทีนึงอะนะใช่ ถึงแม้เราจะสกรีนเบื้องต้นแล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าสุดท้ายมันก็อยู่ที่ดวงอีกทีนึงแต่เจมีทีมงานช่างเถอะค่ะฉะนั้นแล้วฝากเจดูแลได้นะคะอ๋อหากใครมีบ้านเก่าอ่ะเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ในลักษณะนี้เข้ามาเพิ่มนะคะบ้านเก่าไม่รู้จะเอาไปทำอะไรไม่ได้อยากขายเนี่ยค่ะยังมีโอกาสอยู่นะในเชียงใหม่อ่ะสันกำแพงก็ปล่อยเช่าได้สันทรายก็ปล่อยเช่าได้หมดอะค่ะจริงๆมันแต่เราต้องอาจจะไปเช็คราคาตลาดตรงนั้นนิดนึงนะคะว่าเอ้ยมันจะปล่อยเช่าได้ประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะทักมาแล้วก็ส่งข้อมูลบ้านมาได้ค่ะถ่ายภาพณปัจจุบันเนี่ยมาได้เจเป็นมนุษย์ที่ไปเห็นบ้านเก่าอ่ะแล้วเจเห็นไฟนอลลุกอะค่ะว่าเอ้ยมันจะเป็นยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะเพราะลูกค้าเจบางคนเขาก็มีบัดเจ็ตมาให้ที่แบบไม่ได้สูงมากเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วเราก็บอกเขาไปว่าถ้าพี่ตกแต่งในลักษณะเนี้ยมันน่าจะได้ค่าเช่าประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจก็จะสามารถไกด์ไลน์ได้เบื้องต้นก่อนที่จะตัดสินใจรีโนเวทหรือว่าปรับโฉมของบ้านเนาะอะไรอย่างนี้ค่ะใช่ตอนนี้เมื่อกี้เราผ่านแมคโครมาแล้วนะคะใช่อีกหน่อยจะมีอีเกียเนาะ ใช่ อีเกียอยู่ตรงหน้าแมคโครใช่ค่ะแมคโครตรงแม่เหียหางดงนะคะอ๋อตรงเนี้ยที่เราขับผ่านมาตรงนี้ค่ะมันจะมีซอยที่สามารถเข้าไปแล้วก็ไปทะลุหมู่บ้านบางตาลได้นะคะเริ่มอ๋อใช่ไหมว่าทำไมคนถึงเลือกอยู่โซนนี้เพราะว่าเดินทางง่ายค่ะเดินทางสะดวกน่าจากสนามบินมา15 นาที ไม่ถึง15 ใช่ไม่ถึงแต่ตอนเย็นรถมันจะเยอะนิดนึงนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะขับไปเรื่อยๆค่ะเส้นนึงคือเส้นเชียงใหม่หางดงนะคะมีร้านอาหารร้านคาเฟ่เยอะมากอ๋อตอนหลังอะค่ะมีพวกสัตวแพทย์อะค่ะมาเปิดที่นี่เยอะมากด้วยเช่นกันค่ะแล้วก็
พวกร้านที่เกี่ยวกับแบบน้องหมาน้องแมวเนี่ยค่ะเพราะว่าอันนี้เป็นเทรนด์จริงใช่เป็นเทรนด์เลยค่ะ โซนนี้ก็มีแบบคอร์ดแบดฟิตเนสอะไรอย่างงี้ มีใช่ใช่คอร์ดแบดฟิตเนสเยอะเลยค่ะเดี๋ยวนี้ต่างชาตินิยมเล่นมวยไทยนะคะวันหนึ่งก็เจ๊ก็จะวิ่งรถแค่โซนนี้เลยค่ะเพราะว่าเปิดบ้านแค่โซนนี้เลยค่ะก็เลยจะช่ำชองโซนนี้เป็นพิเศษนะคะอีกคลิปหนึ่งอยากจะทำเกี่ยวกับโอกาสน่าลงทุนในคอนโดนะคะในเชียงใหม่นะคะหากใครสนใจลองคอมเมนต์บอกนิดนึงถ้าคอมเมนต์ไม่เยอะเจจะไม่ทำค่ะเพราะว่าคิดว่ากลัวจะไม่มีคนดู ใช่ตอนหลังกลุ่มลูกค้าเจค่ะจะเป็นนักลงทุนเพิ่มขึ้นมาเยอะเนาะเจก็เลยมีข้อมูลตรงนี้แต่ว่าส่วนตัวเจทำของเจเองด้วยค่ะทั้ง Airbnb แล้วก็ทำตัวปล่อยเช่ารายเดือนด้วยค่ะตอนนี้ซ้ายมือถ้าเลี้ยวไปนะคะ เราจะไปพบกับหมู่บ้านบางตาลเนาะแต่ขวามือตรงนี้เราเลี้ยวไปปุ๊บเราจะเป็นหมู่บ้านเวิร์คคับแลนด์ค่ะซึ่งเวิร์คคับแลนด์นี่facility อะไรเขาอะจะใกล้เคียงกับหมู่บ้านบางตาลค่ะแต่แตกต่างกันตรงที่ว่าถนนมันอาจจะขับรถง่ายกว่าจะเรียบกว่าแล้วก็อะไรอะความแห้งแล้งมันจะแห้งแล้งกว่าวังตาลนิดนึงเพราะว่า ต้นไม้มันไม่ได้ใหญ่เท่าวังตาลเนาะแต่ว่าพวกสิ่งแวดล้อมของความน่าอยู่บ้านอะพอๆกันใช่ค่ะแล้วก็อีกข้อดีของเวิร์คคับที่เขาดีกว่าวังตาลในมุมมองเจนะคือตัวหมู่บ้านเองอะค่ะเขาอยู่ติดกับถนนเส้นหลักเลยคือไม่ต้องเข้าซอยลึกนะคะโอเคตอนนี้เราถึงวงแหวนรอบที่3ค่ะถ้าเราเลี้ยวขวาไปจะเป็นคันคลองชลประทานนะคะหรือว่าเป็นแยกเสมิงค่ะถ้าตรงไปเป็นเสมิงเลยนะคะตอนนี้เราเลี้ยวมาวงแหวนรอบที่3ถ้าเราวิ่งตรงนี้ไปเรื่อยๆมันจะไปจบที่แม่ริมค่ะแต่ก่อนจะไปแม่ริมนะคะเราต้องผ่านสารพีนะคะสันกำแพงสันทรายค่ะแล้วก็เป็นแม่ริมค่ะเห็นไหมคะฝั่งนั้นอาจจะแบบนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าเข้าใจนะใช่ค่ะเข้าใจแต่ว่าแบบอาจจะไม่ได้เข้าใจลึกเท่าโซนนี้อะไรเงี้ยค่ะแล้วตอนนี้วงแหวนรอบ3คือเจริญมากโอเคตอนนี้ที่เจตัดสินใจเลี้ยวมาเส้นนี้เพราะว่าเดี๋ยวปีนี้ค่ะทางหลายโครงการเขาจะโผล่มาโซนเนี้ยเยอะมากใช่ทางซ้ายและขวาเลยนะคะอันเนี้ยก็คือเอาง่ายๆคือ developer นะคะเวลาเขาจะทำบ้านขายอะค่ะต้นทุนที่ดินที่เขารับเข้ามาได้อะมันไม่ควรเกิน 30,000 นะคะถ้าเกิดมันเกิน 30,000 ต่อตารางวาปุ๊บอะค่ะมันเริ่มจะยากละมันต้องทำพูลวิลล่าขายละอะไรเงี้ยค่ะประมาณนั้นนะคะแต่โซนฝั่งเนี้ยราคามันยังแบบยังไปได้อยู่เนี่ยค่ะใช่ปีนี้เนี่ยเป็นปีของฝั่งนี้เลยค่ะหากใครมีที่ดินโซนนี้นะคะก็ถ้ามีใครมาจีบขายนะคะมาถึงสันผักหวานนะคะก็ขายเลยนะ ขายเลยนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ developer เข้ามาโซนนี้แล้วจริงอยากถามพี่เจว่าปล่อยเช่ารายวันกับรายเดือนแบบไหนคุ้มกว่าคะแล้วก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงๆ โอเคค่ะสำหรับคำถามนี้นะคะ อันเนี้ยถ้าไปถามตอนปีที่แล้วเจไม่มีข้อมูลรายวันเลย แต่ตอนนี้มีข้อมูลรายวันละเพิ่งทำไปสดๆร้อนๆเลยค่ะ เคยแต่ได้ยินแบบเพื่อนเขาแบบเล่าให้ฟังมาเนาะแต่ตอนนี้รู้ละก็คือสำหรับเจนะเจมองในแง่ของโอกาสและทรัพย์ตัวนั้นมากกว่าค่ะอย่างบ้านที่เจมีอยู่ตอนเนี้ยในกำมือของเจเองที่เป็นของเจเองนะเหมาะที่จะทำรายเดือนเจเลยปล่อยรายเดือนสัญญา1 ปีพูดถึงความวุ่นวายมันจะมีก็คือพอเป็นต่างชาติที่เขามาเช่าบ้านเรายกตัวอย่างเช่นจีนเนาะบ้านเขาเขาอยู่เป็นคอนโดเขาอยู่เป็นอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ตึกสูงเนี่ยเขาจะไม่มีแมลงอะไรเงี้ยค่ะนึกออกใช่ไหมคะพอเขามาอยู่บ้านเรามันมีแมลงอะไรเงี้ยทุกเดือนเจต้องเอาคนสวนนะคะไปพ่นยานะคะในการไล่แมลงจริงๆต้องทำทุกเดือนแล้วก็ต้องดูแลสวนให้ด้วย ประมาณนี้นะคะความวุ่นวายของสัญญา1 ปีจะเป็นประมาณนี้แล้วก็จะมีเรื่องจุกจิกทั่วไปแต่ก็ไม่เยอะมากแต่เราก็คือสามารถที่จะโยนงานตรงนี้ให้เอเจนต์บ้านเช่าได้ค่ะ
หมายถึงว่าเราเวลาเอเจนต์มาเช่ามาเอาบ้านเราไปดูแลใช่ไหมคะเราสามารถคุยกับเอเจนต์ได้เลยค่ะว่าเฮ้ยพี่อ่ะถ้ามันไม่เหลือบากกว่าแรงอะไรอ่ะเอเจนต์บ้านเช่าอ่ะคือคุณได้ค่าคอมไป1 เดือนละคุณต้องดูแลนะดูแลทั้งหมดนะอย่างเงี้ยค่ะถ้ามันไม่เหลือบากกว่าแรงอะไรพี่จะไม่รับรู้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็ต้องคุยตกลงกับเอเจนต์บ้านเช่าไปตั้งแต่แรกเลยอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเจก็ทำอย่างนั้นขนาดเจเป็นเอเจนต์ด้วยนะคะแต่ว่าเวลาเจหาเอเจนต์บ้านเช่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจมักจะให้เอเจนต์ที่เขาถนัดทางด้านบ้านเช่าอ่ะมาดูแลให้นะคะแต่เจจะรู้เรื่องหมดแหละว่าเป็นลักษณะไหนรายวันนะคะรายวันข้อดีของมันก็คือเวลาเราปล่อยเช่าไปอ่ะเวลาคนมาเช่าอะค่ะคือเอาจริงๆยิวอ่ะมันได้เยอะกว่าถูกต้องแต่ว่าเราต้องมีคนที่ไปจัดการดูแลพวกทำความสะอาดการหาคนมาเช่าอย่างเงี้ยค่ะคือมันลงทุนลงแรงมากกว่าถ้าพูดตรงๆนะคะคือมันก็เหมาะสำหรับบางคนนะบางคนที่แบบว่าฉันเอาความชัวร์ดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะก็แนะนำให้ปล่อยเป็นรายปีไปเลยจบไปอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเราแบบรู้สึกว่าเรายังมีแรงทำอยู่นะฉันเป็นคนว่างฉันอยากวุ่นวายอย่างเงี้ยก็ลองทำรายวันดูค่ะเพราะว่าแพลตฟอร์ม Airbnb อะใช้ไม่ยากเลยใช่ใครๆก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะนั่นแหละก็ถามว่าคุ้มไหมเอาจริงๆมันแล้วแต่นะอย่างเจเองอะเจมีคนช่วยทำเยอะอย่างเงี้ยค่ะก็ทำได้ทั้งคู่ค่ะใช่อย่างบางซับบางหลังอะค่ะเดี๋ยวขอขั้นนิดนึงนะคะนี่อันนี้จะเป็นบ้านที่จะเสร็จภายในปีนี้นะคะใหญ่แล้วก็อลังการมากค่ะเดี๋ยวเตรียมดูในช่องทางของเจได้เลยค่ะหรือว่าใครสนใจแนวโมเดิร์นคลาสสิกนะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวเจเป็นคนดูแลการขายใช่ด้วยสำหรับที่นี่นะคะเมื่อกี้เข้าไปเรื่อง Airbnb ต่อเนาะก็หากแบบเรารู้สึกว่าเราอยากทำเช่นอย่างล่าสุดเจไปได้คอนโดอันนึงมาหมายถึงว่าลูกค้าสนใจลูกค้าทักมาเลยว่าพี่อยากลงทุนคอนโดค่ะซึ่งอยากให้ทำเป็นรายวันดูอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเจก็รับปากแล้วก็เจก็เลยช่วยดูแลให้อย่างเงี้ยอย่างอันเนี้ยกระแสตอบรับดีนะคือห้องมีกลิ่นอายมีความเป็นเอกลักษณ์ของเขาเองอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็โลเคชั่นดีแบบเนี้ยคืออยู่ในมานซอย15นะคะหากใครจะมาเชียงใหม่ก็ทักมาจองที่พักกับเจได้ค่ะ นั่นแหละประมาณนี้นะคะ ก็ตรงเนี้ยคือคุ้มอย่างเงี้ยมันสุดท้ายมันอยู่ที่โลเคชันนะเราอสังหายังเป็นโอกาสที่ดีสำหรับทุกคนอยู่เสมอค่ะใช่ทั้งคนที่แบบกำลังจะเข้ามาหรือว่าคนที่แบบกำลังลงทุนมาบ้างแล้วอย่างเงี้ยแล้วยังแบบมองว่าเฮ้ยเชียงใหม่มันไปได้ปะอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองมาศึกษาดูนะคะดูคลิปที่เจทำอยู่นี่ก็ได้อะไรเงี้ยค่ะหากสงสัยตรงไหนก็ทักมาขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะใช่ประมาณนี้เส้นนี้เลยค่ะที่เจบอกนะคะที่ตอนนี้เราขับเข้ามานะเดี๋ยวปีนี้จะมีหมู่บ้านนะอยู่ในนี้เยอะมากจริงๆหลายโครงการก็เสร็จแล้วด้วยนะใช่ค่ะรวมถึงโลเคชั่นใหม่ของโมลินะคะก็อยู่ในเส้นนี้เช่นกันค่ะกับออโรราค่ะข้อดีของเส้นนี้คือยังไงเส้นนี้คือไม่มีไฟแดงค่ะใช่แล้วก็เนี่ยคาเฟ่รีสอร์ทเยอะมากอย่างตรงเนี้ยเป็นเซเว่นนะคะขวามือตรงนี้ถ้าเราวิ่งไปนะคะจะเจอหมู่บ้านโครงการด้วยแล้วก็วิ่งไปปุ๊บมันจะไปสุดที่เชียงใหม่หางดงค่ะแล้วก็ไปกาดฝรั่งได้นะคะทางซ้ายมือตรงแยกเมื่อกี้นะคะไปปุ๊บเราจะพบกับโครงการหมู่บ้านเยอะเลยนะซ้ายขวาตรงนี้จริงๆมีหมู่บ้านมีโครงการหมู่บ้านเยอะมากใช่ค่ะแต่ตัวบ้านหรูเองอะพวกลักชัวรี่พูลวิลล่าสำหรับเจหมายถึงว่าบ้านสำหรับเชียงใหม่นะคะหมายถึงบ้านที่ราคาประมาณ7 ล้านอัพอะค่ะใช่ปีนี้เขาจะมากระจุกอยู่โซนนี้เยอะใช่เดี๋ยวอันนี้จะพาขับไปตรงโรงเรียนล้านนานะคะล้านนาอินเตอร์เนชั่นแนลสคูลค่ะแล้วก็ฝั่งตรงข้ามมันจะเป็นกุลพันธ์วิว9นะคะใช่เป็นกุลพันธ์9ซึ่งก็จะมีสนามกอล์ฟด้วยค่ะปกติหากเจพาลูกค้าสายลงทุนมาเซอร์เวย์เนี่ยก็จะขับรถประมาณเนี้ยค่ะแต่ว่าเพิ่มเติมก็คือจะแวะดูบ้านที่นักลงทุนคนนั้นๆสนใจด้วยนะคะแต่อันนี้เนาะพามาเซอร์เวย์อันนี้เรากำลังเข้าสู่กุลพันธ์9ค่ะวันนี้ก็ให้ฟิลเหมือนแบบขับมาดูบ้านด้วยกันขับมาเซอร์เวย์ค่ะเซอร์เวย์ เส้นทาง ใช่ค่ะกุลพันธ์9นะคะก็คนจีนอยู่อาศัยเยอะค่ะใช่
เยอะมากพื้นที่ของกุลพันเก้าอ่ะคือเยอะแบบเยอะมากๆเขาจะมีโปรเจกต์แยกย่อยของเขาอะค่ะอีกข้างในนะคะใช่แต่ว่าโดยปกติเจอะจะขายบ้านแบบที่เป็นเดฟอะค่ะตัวเล็กตัวน้อยเสียมากกว่านะคะใช่เพราะว่าพอมาคำนวณถึงแง่ความคุ้มค่าค่ะทั้งลงทุนหรือว่าอยู่อาศัยเองนะคะคือซื้อบ้านข้างนอกโครงการอะมันคุ้มกว่าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วตอนหลังอะบ้านบางโครงการนะคะเขามี security นะหมายถึงว่าบางทีอาจจะแบบไม่ได้เข้มเท่าภายในโครงการเสียทีเดียวอย่างเงี้ยแต่ก็คือมีให้เหมือนกันเลยนะคะบางที่ก็ไปจบด้วยCCOM อะค่ะ SECOM อันนั้นอะก็ช่วยเรื่องรักษาความปลอดภัยได้ดีมากแต่ถ้าพูดกันอย่างนั้นอย่างนี้นะคะเอาจริงๆเชียงใหม่อะขโมยขโจรอะแบบไม่ได้เยอะขนาดนั้นเลยนะคะถ้าเราอยู่โซนที่เป็นแบบโซนลักชัวรี่หรืออะไรอย่างเงี้ยเอาจริงโซนแทบไม่กล้ามาเพราะว่ากล้องวงจรปิดเยอะมากบ้านแต่ละหลังคือแบบโอ้โหกล้องมีแต่กล้องเลยอะค่ะประมาณนั้นนะคะใช่ แต่ถ้าเป็นกลุ่มเพื่อนเจเองที่เขาทำบ้านเช่าแล้วเขามีปัญหานะคะส่วนใหญ่ก็เป็นปัญหาแบบเล็กๆน้อยๆมากเลยค่ะใช่สุดท้ายเป็นที่ดวงจริงดวงมากๆเลยค่ะว่าแจ็คพอตว่าเราจะเจอแบบคนเช่าดีไหมอะไรเงี้ยนะคะแต่ถ้าเป็นเอาจริงๆรายวันก็เหมือนกันนะใช่เมื่อกี้เล่าเรื่องรายวันไม่จบขอเสริมนิดนึงได้ไหมเป็นทริคแล้วกันค่ะตอนแรกก่อนที่เจจะมาทำ Airbnb เจยังคิดอยู่เลยว่าเฮ้ย ฉันต้องแบบมีแม่บ้านประจำหรือเปล่าเนี่ยฉันต้องแบบลูกค้าต้องเข้าไปทำความสะอาดทุกวันไหมอย่างเงี้ยจริงๆไม่ใช่คนมาเช่า Airbnb เขาจะเข้าใจตรงกันว่าเฮ้ยระหว่างทางที่เข้ามาพักสมมติจองไป3 วันใช่ไหม3 วัน4 วัน5 วันอะไรเงี้ยเราไปทำความสะอาดครั้งเดียวนะคือก่อนเขาเข้าอย่างเงี้ยค่ะแล้วระหว่างทางคือเราเตรียมพวกผ้าเช็ดตัวอะไรเผื่อๆให้เขาเลยเขาก็จะดูแลจัดการของเขาเองเนี่ยค่ะถ้าระหว่างที่เขาพักแล้วเขาอยากได้คนทำความสะอาด เขาจะบอกเรา ซึ่ง common sense เขาเลยเขาจะเข้าใจตรงกันหมดเลยค่ะ คนพัก Airbnb เขาจะรู้ว่าเราต้องชาร์จค่าใช้จ่ายในการทำความสะอาดเพิ่มอย่างเงี้ยใช่ ซึ่งนั่นแหละค่ะเหมือนที่เจบอกมันเลยกลายเป็นว่าเอ้ยเอาจริงๆถ้าเรามีคนมาพักแบบเนี้ยเดือนหนึ่งสักแบบ3 วัน2 วัน3 วันแต่แบบสัก3-4ชุดเฮ้ยก็เอาเรื่องนะดีนะแล้วหลายคนเคยชอบพูดว่าเฮ้ยถ้าปล่อยเช่ารายวันบ้านเย็นแน่เลยคดีพลิกนะ กลายเป็นว่าเราได้เข้าไปซ่อมแซมหรือว่าได้ดูแลห้องเราหรือทรัพย์ของเราอยู่เสมอกลายเป็นว่ามันใหม่เฉยเลยใช่มันไม่ทันเยินนะนึกออกไหมคะแต่ถ้าสมมติเราปล่อยเช่าเป็นรายปีโหทุกวันนี้ยังตุ้มต่อมเลยค่ะว่าถ้าลูกค้าเซ็นนี้ออกบ้านฉันจะเยินไหมวะฉันต้องซ่อมแค่ไหนอย่างเงี้ยนั่นคิดเยอะอยู่เลยนะว่าประกันที่เก็บเขามา2 เดือนมันจะคุ้มเราไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะประมาณนั้นนะสำหรับในหมู่บ้านนี้นะคะมาติดต่อเจได้นะเจพามาซื้อได้ค่ะใช่ อันนี้จริงๆเลี้ยวขวาเราจะไปโผล่ใกล้ๆที่มันเป็นคันของมันกะตรงที่เป็นสี่แยกตรงเซเว่นนะคะก็มีบ้านแบบพูลวิลล่าที่เขาแบบสอดแทรกตัวเองอยู่แถวเนี้ยก็มีอยู่นะบางที่เป็นบ้านมือสองนะคะถ้าเป็นสายลงทุนอยากให้ดูพวกบ้านมือสองไว้ด้วยนะอย่าไปมองข้ามเขาเพราะว่าต้นทุนมันได้ดีกว่าแล้วที่ดินมันได้ใหญ่กว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้ถ้าพูดกันนะคะถ้าถามว่าสายลงทุนไปจบที่ไหน ส่วนใหญ่เอาตรงๆเลยนะคะไปจบที่โมลีเยอะมากนะคะโครงการนี้เลยขายไวกว่าเพื่อนเลยราคาเขาดีค่ะแล้วก็ได้ผลตอบแทนดีที่ดินใหญ่โลเคชั่นดีด้วยถ้าเป็นเดฟท่านเนี้ยคือสำหรับเจนะจุดแข็งเขาคือให้ที่ดินบ้านราคาดีแบบ fully furnished เราแทบไม่ต้องแก้ไขเลยเราแบบรับเงินเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะรับเงินได้เลยลงทุนปุ๊บได้เงินปั๊บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็โลเคชันค่ะเขาเป็นคนที่แบบอ่านโลเคชันขาดมากคนนี้นะใช่อันนี้เรายังอยู่ในกุลพันเก้านะใหญ่เนาะนะคะก็จะมีบ้านจริงๆบ้านในกุลพันเก้าก็เทิร์นมือไวอยู่เหมือนกันค่ะหมายถึงว่าบางทียิ่งถ้าเป็นต่างชาติเขามาซื้อพอลูกเขาเรียนจบเงี้ยค่ะบางคนเขาปล่อยเช่าต่อเนาะเขาก็กินค่าเช่าไปบางคนเขาแบบไม่ปล่อยเช่าอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ขายเลยอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนมือไวมากและเช่นกันค่ะหาคนเช่าก็ง่ายเหมือนกันนะคะ เมื่อกี้เราพูดถึงบ้านมือสองเนาะอืมถ้าเรารีโนเวทบ้านมาแล้วเนี่ยเราจะข
ว่าปล่อยเช่าดี เราจะขายหรือจะปล่อยเช่าดีจริงๆตอนเนี้ยเป็นโอกาสเหมือนกันถือว่าได้ทั้งคู่ค่ะแต่ว่าบ้านมือสองส่วนใหญ่คนที่มาซื้อถ้าโลเคชั่นมันไม่ดีจริงๆนะคะจะได้เป็นกลุ่มนักลงทุนอยู่ค่ะซึ่งข้อเสียของกลุ่มนักลงทุนก็คือหมายถึงว่าอันนี้มุมมองจาก developer นะคะมักจะโดนกดราคาที่สูงนะคะเพราะว่านักลงทุนมักจะอยากได้ผลตอบแทนที่เยอะถูกต้องไหมคะประมาณนี้นะแต่ถือว่าเป็นโอกาสไหมถือว่าเป็นโอกาสนะหากพี่ๆคนไหนหรือว่า developer ท่านไหนที่อยากที่จะมารีโนเวทบ้านแล้วขายอย่างเงี้ยค่ะให้ลองแบบเราอาจจะตั้งเป้าเลยแผน A คือทำเพื่อขายแผน B ทำเพื่อขายนักลงทุนถ้าตอนเนี้ยยังไม่ได้ขายเองนะคะแผน C ปล่อยเช่าไปก่อนแล้วขายพร้อมผู้เช่าอย่างเงี้ยพยายามทำให้ทุกอย่างเซฟคอร์สให้ตั้งและเข้าเป้าทั้งกลุ่มลูกค้าทั้ง3กลุ่มนี้ได้รอดแน่นอนค่ะสำหรับรีโนเวทเชียงใหม่นะทั้งสายคอนโดหรือว่าเป็นบ้านเองอะไรเองได้หมดค่ะและหากใครมีบ้านอยู่แล้วหรือว่าไปได้แบบบ้านต่ำนะคะต่ำกว่าท้องตลาดอะไรเงี้ยก็รีโนเวทแล้วปล่อยเช่าก็ได้เงี้ยถ้าไม่รู้ว่าจะไปหาทีมที่ไหนก็ติดต่อเจนมาได้นะคะเจนจะมีทีมงานที่เอาไว้รีโนเวทแล้วก็หาคนเช่าอยู่นะคะจริงๆเจก็ไม่ได้อยากทำวันสต็อปเซอร์วิสขนาดนั้นนะคะแต่ว่า ลูกค้าให้โอกาสค่ะแล้วก็ลูกค้าเจนิสัยดีมากเลยน่ารักมากแต่ละคนก็เลยแบบพอเขาขอก็เลยแบบเราก็ใจอ่อนแล้วก็เรารู้สึกว่าจริงๆเรารู้สึกว่าเป็นโอกาสใช่แล้วเราก็อยากดูแลลูกค้าเราอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบทำอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเจมีคนช่วยทำงานเยอะมากเลยค่ะแต่แบบไม่มีแบบตัดค่าหัวคิวอะไรแบบนั้นไม่มีนะคะใช่เป็นคนในจริงๆของเจหมดเลยแบบคือเหมือนเราเห็นว่าเราปั้นทีมงานขึ้นมาค่ะเพื่อที่จะดูแลด้านนั้นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เราก็โผล่มาที่เชียงใหม่หางดงนะคะกลับมาที่เส้นเดิมนะคะตรงนี้อันนี้จะเล่าให้ฟังเฉยๆว่าเนี่ยโซนหางดงมันแบบนี้แหละมันขับรถแล้วมันก็ซอกแซกมันก็โผล่ไปโผล่มาค่ะอันนี้เดี๋ยวเจจะไม่เข้าตรงเส้นหลักเพราะว่าเส้นหลักมันอาจจะเจอรถติดเดี๋ยวขอแวะเข้าแบบซอกซอยตรงนี้เลยเดี๋ยวไปโผล่ที่กาดฝรั่งเหมือนกันค่ะเดี๋ยวจะอยากมาดูตรงกาดฝรั่งจะได้ใส่ฟู้ดกาดฝรั่งไปนะคะว่ามันมีอะไรตรงนี้บ้างแล้วทำไมคนถึงแบบอยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะนอกจากจะเป็นเรื่องโรงเรียนนานาชาติแล้วนะคะเอาจริงวันนี้เราก็วนดูความสะดวกหมดเลยเนาะของโซนหางดงความสะดวกสบายโอเคตอนนี้เราถึงด้านข้างของกาดฝรั่งนะคะตรงนี้จะเป็นโซนที่จอดรถพาไปดูว่าเขามีอะไรบ้าง วันนี้คงไม่แจ็คพอตเจอตลาดนัดนะเขาจะมีตลาดนัดถูกรู้สึกจะเป็นวันพุธนะกับเสาร์อาทิตย์ใช่แล้วแบบ วันอังคาร แล้วคือหลากหลายมากของแบบหลากหลายมากแล้วแบบต่างชาติชอบมาก อันนี้คือลูกค้าเขาบอกมานะคะ KFC ชอบมากโซนกาดฝรั่งอันเนี้ยก็น่าสนใจหมายถึงว่าหากใครเป็นสายลงทุนนะคะหรือว่าซื้อบ้านอยู่เองด้วยนะคะพยายามเกาะอยู่เส้นฝั่งเดียวกันกับกาดฝรั่งหรือสันทวารตรงนี้นะถ้าเป็นฝั่งตรงข้ามมันทราฟฟิกมันจะน้อยลงไปนิดนึงแต่ถามว่าน่าสนใจอยู่ไหมยังได้อยู่นะคะแต่ถ้าเลยกาดฝรั่งไปปุ๊บเลยเส้นบ้านถวายไปอันนี้เจรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ปีของมันสักเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวเจอาจจะพาเข้าไปข้างในเนาะเดี๋ยวขอวนตรงนี้ก่อนไดโซนะคะวัดสันค่ะดังกิ้งโดนัทY Connection ริมปิงนะคะริมปิงนี่ขายทุกอย่างคือเป็นเหมือนอารมณ์มินิมาร์ทคนรวย แต่ถ้าเรียกว่าเนี่ยจะเข้าใจง่ายเนาะโอเคเนี่ยเราสังเกตคนขายเอาจริงๆไม่ใช่ชาติไทยนะมีเกาหลีมีจีนมีทุกสัญชาตินะคะใช่เดลิควีนสเวนเซนค่ะสตาร์บัคพิซซ่าฮัทค่ะมีนานาเบเกอรี่ด้วยนานาเบเกอรี่นี่คือขายพวกขนมอบนะคะขนมปังซึ่งเขาซักเซสมากในเชียงใหม่นะคะตอนนี้มีสาขาเยอะมากน่าจะครอบคลุมเชียงใหม่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะสถาบันสอนมุสลิม ใช่นะคะเนี่ยอาหารเกาหลีเดี๋ยวอาจจะพาวนไปสุกี้ตีน้อยโอเคอันนี้อารมณ์เหมือนเป็น fresh market นะคะที่กาดฝรั่งนะคะชื่อว่ากาดวันค่ำใช่ ยังไม่เคยมา ก็มีข้าวให้กินอารมณ์เหมือนอาหารตามสั่งอารมณ์ฟู้ดคอร์ทอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะแ
แมคโดนัลด์ค่ะ KFC เมื่อกี้ไปแล้วเนาะเนี่ยแล้วก็แต่ก่อนตรงเนี้ยมันเคยเป็นเหมือนแบบพรีเมียมเอาท์เลทอะค่ะแล้วมันไม่ค่อยเวิร์กเท่าไหร่เนาะเขาก็เลยตอนนี้เลยปรับเป็นพวกแบรนด์ต่างๆนะคะ ซึ่งตอนนี้มีซุกี้ตีน้อยมาเปิดนะคะ คนเยอะตามระเบียบนะคะ โอเคเนี่ยเป็นพรีเมียมเอาท์เลทเห็นไหมเอาเรามาผิดทางนะคะตอนนี้เดี๋ยวขอพาไปวนก่อนแล้วกันนะงงตามคันข้างหน้าไปทีหนึ่งอ๋อตอนนี้นะคะจะมีบ้านออร์แกนนะคะออร์แกนก็เหมาะสำหรับนักลงทุนเหมือนกันค่ะหรือว่าจะซื้ออยู่แบบระยะสั้นแบบพาลูกมาเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะใช่เพราะใช้ชีวิตง่ายค่ะสามารถเดินมากาดฝรั่งได้เลยใช่ตอนนี้เขากำลังทำถนนเข้าไปอยู่นะตอนนี้ก็ยังว่างอยู่4หลังนะคะแล้วเขามีโปรเจกต์ต่อในอนาคตด้วยค่ะตอนนี้ก็กำลังทำอยู่ก็คงจะเสร็จประมาณปลายปีนี้ค่ะใช่นี่อ๋อเขาก็ยังมีขายอยู่นะว่าไม่ได้ไม่ได้มานานมากคนเชียงใหม่ไม่ได้มานานมากนะคะน้องทีมงานไม่เคยมาเลยก็จะมีเป็นพวกของเซลล์เนาะพวกของแบรนด์ต่างๆ Adidas Nike อะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้เราแทบจะวนนะคะวนหาที่จอดรถไม่ใช่นะคะวนเที่ยวค่ะวนเที่ยวอ๋อแล้วกาดฝรั่งที่แม่ริมอะแบบไฮโซมากแต่ก็ทำให้แม่ริมเติมเต็มนะคะเพราะเจรู้สึกว่าแม่ริมอะแบบเวลาจะมาหาอะไรมันอาจจะต้องเข้ามาในเมืองเนี้ยแต่พอมีกาดฝรั่งแม่ริมปุ๊บอะรู้สึกว่าแม่ริมน่าสนใจขึ้นมาทันทีเลยเนี่ยออร์แกนเนี่ยอยู่ติดเลยคือเดินมาได้ค่ะตรงนี้จะมีที่จอดรถเยอะมากสำหรับกาดฝรั่งนะคะแล้วเราก็ขับรถย้อนสอนเขาอยู่นะคะตอนนี้ เดินนะอ๋อไม่ถึงอันนี้เราอ๋อวนไปทางไหนเราวนกลับไปไม่ได้ใช่ไหมอ๋อเราต้องกลับไปทางฝั่งเดิมจบ เราไปทางนี้ไปได้เดี๋ยวเราลองดูรปภรปภไม่โบกไปไปได้อยู่เขาจอดข้างถนนเลยทำให้เราไม่เห็นเนี่ยสวยมากอันนี้สุกี้ตีน้อยนะสาขานี้สวยมากเก๋สุดๆร้านนามากโอเคเดี๋ยวอาจจะพาไปนี่ดีกว่าโรงเรียนนานาชาติสาธิตดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวจะพาไปดูโซนหลังกาดฝรั่งนิดนึงนะคะว่าหลังเราไลฟ์ไหมถ้าไลฟ์จะมีคนมาดูไหมคะคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ เผื่อแบบถ้าสงสัยอะไรเนาะจะได้คอมเมนต์เลยเนาะคอมเมนต์แล้วเจก็จะได้อธิบายต่อเลยน่าจะดีเนาะน่าจะดีเนาะนะคะนี่ข้ามมาเซเว่นเส้นจุดนี้เลยค่ะที่เขาจัดตลาดนัดนะคะใช่ช่วงวันไหนที่เป็นตลาดนัดก็คนก็จะเยอะมากเป็นพิเศษทั้งคนโลคอลแล้วก็พวกกลุ่มนานาชาตินะคะที่มาเช่าบ้านอยู่กันนะคะฟิตเนสมีหมดนะคะนี่มิสเตอร์ DIY ก็จะขายพวกแก๊กเก็ตต่างๆนะคะที่เกี่ยวกับแบบของใช้ในบ้านอะไรมีที่มิสเตอร์ DIY หมดเลยค่ะตรงนี้จะมีบ้านหลังใหญ่นะคะที่ใกล้เคียงกับอาทีนาอยู่นะแต่ว่าราคาย่อมกว่ากันเยอะนะคะเพราะด้วยโลเคชันนั่นเองค่ะคือมูลค่าที่ดินของโซนนี้ยังใกล้เคียงกันกับตัวบ้านในหมู่บ้านบางตาเนาะก็คือประมาณเอาจริงๆจะคิดว่าประมาณ 20,000 ยังหาได้อยู่นะถ้าโชคดีนะคะมันจะเป็น 20,000 ถึงประมาณ 35,000เราแต่จุดเนาะยังจุดไหนที่อยู่ใกล้ๆกัดฝรั่งจริงเงี้ยที่ดินมันจะสูงขึ้นมาละอะไรเงี้ยค่ะประมาณนี้อย่างตรงเนี้ยแบบไซส์ใกล้เคียงกับอาทีนาแต่ว่าพอมันมาอยู่ตรงกาดฝรั่งแต่มันไม่มีความที่แบบขับรถเข้ามาแล้วเจอน้ำพุอะไรเงี้ยมันไม่มีพื้นที่ทำขนาดนะคะแต่ว่าบ้านมันใหญ่อะไรเงี้ยค่ะราคาประมาณ59 ล้านนะคะก็ยังมีแบบบ้านหลังใหญ่ๆอยู่โซนนี้อยู่ใช่ตรงนี้ก็คือขับตรงกาดฝรั่งมาเลยเนาะ
อ๋อหรือว่าอยากให้ไปสำรวจที่ไหนนะคะ ลองคอมเมนต์บอกกันนิดนึง อันนี้เจเริ่มต้นจากโซนที่เจถนัดก่อนนะคะ ก็อย่างโซนคอนโดอ่ะตอนนี้คือเริ่มมีข้อมูลอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วว่าเป็นคนที่ค้นหาด้วยตัวเองด้วยอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าชอบอย่างเงี้ยค่ะมีความชอบด้านนี้อยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็เลยมีข้อมูลนะคะรวมถึงลูกค้าค่ะลูกค้าให้โอกาสเยอะมากโอเคเฮ้ยเอาจริงวันนี้รถก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะรถไม่ได้เยอะขนาดนั้นอ๋อต้องเยอะที่สุดอะคือวันศุกร์วันอื่นไม่ต้องเลี่ยงก็ได้ถ้าพูดกันตรงๆนะคะใช่วันศุกร์เนี่ยไม่ได้เลย อันนี้ค่ะ อันนี้เป็นฟิตเนสค่ะ โยคะพิลาทิสนะคะยูนิฟายโอเคค่ะ บ้านหลังนี้ก็ใหม่นะคะ ขายอยู่นะคะ ติดต่อเจได้นะคะ17 ถึง 18 ล้านค่ะ fully furnished ตรงนี้ทำเลดีนะคะ แต่ด้วยราคาถ้าเราซื้อลงทุนนะอาจจะต้องชอบด้วยอ่ะแบบหมายถึงว่าอนาคตเราอาจจะต้องมาอยู่อะไรเงี้ยค่ะโซนฝั่งขวาตรงนี้ประมาณปลายปีน่าจะมีอีกประมาณ2 หลังเข้ามาให้เราเลือกนะคะใช่เดี๋ยวเจอาจจะขับไปนานาชาติสาธิตนะคะซึ่งก็จริงๆเป็นนานาชาติที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วอันนี้คือเจพาเลยเขาเรียกว่าเลยช่วงเวลาที่เขามารับลูกแล้วค่ะมันก็เลยอย่างนี้เลยเงียบๆนะคะอันนี้ปล่อยเช่าไปหลังเนี้ยได้ค่าเช่า55,000 ถึง 65,000เลยนะเนี่ยทำเลรัวๆเลยนะคะสระว่ายน้ำก็ไม่มีนะคะแต่โลเคชั่นดีแต่ตรงนี้ขายไปหมดแล้วค่ะใช่เนี่ยโซนเนี้ยก็เทิร์นมือไวค่ะใช่ขายให้เช่าโอ้โหปล่อยเช่าไวมากอยู่ไม่ถึง1 เดือนค่ะแล้วก็เหมือนกันค่ะบ้านขายก็ขายไวเหมือนกันตรงนี้เคยเป็นที่ของสถานทูตเก่านะคะสถานทูตอเมริกาตอนนี้ก็ยังไม่มีแผนจะทำอะไรเพิ่มนะคะมีคำถามอะไรอีกไหมคะเนี่ยเนาะเราไลฟ์น่าจะดีเนาะเนี่ยอันนี้แบบเหมือนซ้อมเอาน้องทีมงานมาเป็นคนถามไปก่อนไม่รู้วันนี้จะมีความเข้าใจโลเคชั่นเชียงใหม่มากขึ้นไหมเข้าใจไหมคะจริงเหรอเข้าใจจริงเหรอสรุปไหมสรุปท้ายคลิปไหมหยอกพี่หนู เนี่ยจริงๆเจเล็งบ้านหลังนี้อยู่นะเขาขายใช่แต่ว่าปีล่าสุดอะด้วยปีล่าสุดอะเอาจริงๆคือน้ำมันท่วมตรงเนี้ยนะตรงนี้นะแค่ตรงนี้นะตรงเนี้ยมันค่อนข้างต่ำนิดนึงนะคะใช่โซนข้างหน้าไม่ท่วมนะตรงเนี้ยท่วมก็เลยยังมองข้ามอยู่อะไรเงี้ยค่ะเนี่ยตอนนี้ถึงสาธิตแล้วใช่เนี่ยเงียบละเพราะว่าผู้ปกครองต้องมารอรับนะต่อคิวจะมีเวลาเลิกจริงเราต้องมาต่อคิวรับลูกขับรถวนอะไรเงี้ยค่ะแต่การจัดการดีค่ะใช่การจัดการโรงเรียนนานาชาติเชียงใหม่แต่ละโรงเรียนดีมากอ๋อตอนนี้มีบ้านหลังหนึ่งในนี้ขายอยู่นะคะก็ถ้าหาคนเช่าหาได้ง่ายแน่นอนนะคะอยู่ในนี้ใช่ราคาประมาณ7 ล้านไม่เกินใช่ไปบ้านรีโนเวทนะคะหากใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ค่ะอาจจะแปะรูปให้นะคะใช่แปะรูปให้เพราะยังไม่ได้มารีวิวนี่ไงไม่บอกเดี๋ยวมาดูแล้วไม่ติดต่อเจไม่บอกหรอก อาจจะเลี้ยวซอยอื่นแทนใครอยู่โซนนี้ก็พาไปโรงเรียนง่ายเลยใช่เดินไปได้ถ้าสมมติถ้าเรียนสาธิตนะลองดูเนี่ยจะมีคนอยู่อาศัยหมดเลยนะคะจะมีคนโลคอลสลับกันกับนานาชาติค่ะตรงเนี้ยถ้าใครมีบ้านเก่าอยู่นะแบบรีโนเวทแล้วก็ปล่อยเช่าก็ได้มีคนเช่าแน่นอนตรงเนี้ยแต่ก่อนจะซื้อหรือก่อนจะทำอะไรก็ลองมาถามละแวกรอบข้างนิดนึงนะว่าน้ำเขาท่วมไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้ำท่วมแล้วเข้าบ้านไหมอะไรอย่างเงี้ยอาจจะลองถามดูแต่ถ้าพูดกันตรงๆนะปกติไม่ท่วมปีที่ผ่านมานี่แหละใช่ซอยตันหรือเปล่าเนาะโอเคค่ะเนี่ยเอาจริงโซนเนี้ยเจส่วนตัวเจก็สนใจเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเจถนัดโซนแบบสำหรับเจนะเจเป็นคือทุนเจไม่เยอะใช่เจยังใช้สินเชื่ออยู่เลยค่ะแล้วเจต้องวางแผนการเงินดีมากๆฉะนั้นแล้วอ่ะเจอาจจะแบบไม่มาเก็บโซนนี้ซะทีเดียวนะคะเจจะแบบมองในแง่ของประมาณว่าเจจะสวิปไปทำรายวันด้วยได้ไงคะฉะนั้นแล้วบ้านที่เจเก็บมักจะเป็นแบบเริ่มติดไปทางในเมืองนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะตรงนี้อาจจะไกลสำหรับเจไปนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ถ้าพูดว่ามันทำได้ไหมอะเชียร์รายเดือนใช่รายเดือนนี้คือแบบปล่อยง่ายแน่ๆมั่นใจมากเอาจริงคู่แข่งมีไม่เยอะด้วยนะน้อยมากเลยอะเอาจริงนี่หมดแล้วนะถ้าไปลึกกว่านี้มันจะไกลไปค่ะหมดละ หมดละไปเดี๋ยวจะพาขับไปกลับเข้าในเมืองนะคะจากฝั่งคันคลองค่ะเพราะว่านัดน้องทีมงานที่ฝั่งคันคลองเอาจริงๆบ้านเจอยู่ตรงนั้นด้วยแหละบ้านเจอยู่ตรงแม่เหี่ยฉะนั้นแล้วอะเลยช่ำชองโซนนี้เป็นพิเศษนะคะระหว่างนี้ก็เดี๋ยวดูว่าน้องมีคำถามอะไรที่ลิสต์มาบ้างแล้วเขาจะถามเนาะเดี๋ยวเช็คดูว่ามีอะไรเหลืออยู่บ้างนะคะคลิปนี้นี่เราสัก2 ชั่วโมงไหมเนี่ย ตอนแรกอะเจจะไม่ทำคลิปแบบเนี้ยลงช่องอันนี้พูดจริงๆนะแต่ว่าตอนหลังอะรับลูกค้าแล้วคำถามจะเดิมๆเลยค่ะเนี่ยเดิมๆเลยจนเราก็นั่งคิดว่าเราทำลงไปเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างน้อยจะได้แบบเหมือนฟังเลคเชอร์อะเนาะแล้วก็เข้าใจสโคปมาบ้างอย่างเงี้ยค่ะเราจะพอมาเจอเจอย่างเงี้ยมันอาจจะได้ต่อกันไวขึ้นอะไรประมาณเนี้ยเนาะเพราะว่าบางคนอะมาครั้งแรกอะแล้วกลายเป็นว่ายังไม่สามารถตัดสินใจซื้อได้แล้วบ้านบางหลังอะพาไปดูหรือบางทีคือปกติเจจะเป็นมนุษย์ไม่ค่อยหวานนะคะคือเจจะถามเยอะนิดนึงว่าลูกค้าซื้อลงทุนไหมซื้อทำใหม่นั่นแหละค่ะคือเจจะมักจะถามเยอะนิดนึงแต่ว่าเจมักจะไม่หวานหมายถึงว่าเจจะแบบส่งไปเลยสัก3-4หลังอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มันก็จะได้จบในครั้งที่ลูกค้ามาเลยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้ามาเซอร์เวย์ครั้งแรกอย่างเงี้ยมักจะไม่ได้จบเงี้ยค่ะก็มักจะแบบต้องมารอบ2รอบ3รอบ4อะไรเงี้ยค่ะแต่คิดว่าหลายๆท่านนะคะถ้าดูคลิปนี้ไปแล้วน่าจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะว่าโอกาสอสังหาเชียงใหม่อยู่ตรงไหนนะคะเอาจริงๆจะอยากให้คนไทยทำนะคะเพราะว่าอสังหามันเป็นเรื่องของทุกคนสามารถทำได้เงี้ยค่ะเพราะว่าเอาง่ายๆนะสมมติเจเห็นบ้านหลังเนี้ยโอกาสมันดีมากเลยอะแต่ว่าเจซื้อไม่ได้เงี้ยค่ะเพราะว่าทุนเจไม่มีแล้วอะไรเงี้ยมันเป็นจังหวะจริงๆนะบางคนก็คืออาจจะแบบโอ้รวยมากๆบางคนชอบมองว่าแบบอสังหาเป็นเรื่องของคนตัวใหญ่อย่างเงี้ยเอาจริงไม่ใช่เป็นเรื่องของคนทุกคนจริงๆแล้วทุกคนสามารถทำได้เพราะว่าสมมติถ้าเป็นคนตัวใหญ่มีทุนอย่างเงี้ยแต่ไม่มีคนไปบอกเขาว่าเฮ้ยตัวเนี้ยอสังหาตัวเนี้ยดีนะเนี่ยเขาก็ซื้อไม่ได้ถูกไหมคะประมาณนั้นบางห้องนะคะพวกคอนโดหรือว่าบ้านบางหลังเข้ามาในตลาดไม่เกิน1 อาทิตย์ขายได้เพราะว่าโลเคชั่นมันดีมากจริงๆแล้วคนต้องแย่งกันเลยนะคะราคาดีอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยบ้านหลังนี้สวยนะเหมาะทำรายวันหลังเนี้ยพอจะสวิปทำรายวันได้อยู่แต่เหมือนที่เจบอกคือราคามันค่อนข้างที่จะปกติถ้าเจจะแนะนำนะคะสำหรับมือใหม่ลงทุนเป็นแบบพูลวิลล่าจะแนะนำให้ไม่เกินแบบถ้าเกินหน่อยประมาณ10ต้นๆยังลงทุนได้อยู่อะไรเงี้ยถ้าเริ่มแบบประมาณมาแตะประมาณ15ปุ๊บอย่างเงี้ยอยากให้แบบมีใจที่ชอบด้วยอย่างเงี้ยค่ะถ้าใจมันรักด้วยอย่างเงี้ยมันยังพอไปได้อยู่เพราะว่าโจทย์ลูกค้าบางคนก็คือในอนาคตอยากที่จะเกษียณแล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่เชียงใหม่อะไรเงี้ยค่ะตอนนี้ยังไม่อยู่แต่รู้แค่ว่าฉันต้องซื้อตอนนี้ละไม่งั้นในอนาคตน่าจะแพงกว่านี้มากๆเนี่ยค่ะบางคนก็ซื้อไว้แล้วยังไม่ได้มาอยู่เงี้ยก็ปล่อยเช่าไปก่อนแบบเนี้ยก็ได้เงี้ยค่ะบางท่านก็ใน1 ปีมาพักแค่ไม่กี่เดือนระหว่างทางที่เหลือเอาไปปล่อยเช่าให้หน่อยได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะแบบนี้ก็ได้นะคะใช่ถ้าถามว่าเทรนด์อสังหาเชียงใหม่เป็นยังไงนะคะบอกเลยว่าโตแบบเงียบๆค่ะอันนี้บอกเลยหลายคนจะบอกว่าเจมาเข้ามาในวงการอสังหาตอนที่แบบอสังหาเชียงใหม่ต่ำที่สุดอะไรเงี้ยคือเจเข้ามาแล้วเจไม่รู้ว่าตอนนี้เขาดีมันดียังไงหรออะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันก็โตของมันนะแล้วมันก็โตไปเรื่อยๆของมันคือมันไม่ได้แบบว่า
แบบโตแบบบุ้มบ้ามอะที่หลายคนจะบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวฉันจะรอช้อนซื้อนะฟองสบู่แตกแน่เรื่องอสังหาเนี่ยโอ้เจบอกเลยว่าเอาจริงเชียงใหม่อะยากอยู่นะเพราะว่ามันมีความต้องการเข้ามาเติมเรื่อยๆอะค่ะนอกจากจะเป็นต่างชาติเองก็คือนักลงทุนด้วยนักลงทุนมาครั้งแรกอาจจะงงๆนิดนึงกับเชียงใหม่เนี่ยแต่พอเริ่มมีข้อมูลปุ๊บอะไรเงี้ยเขาจะเริ่มรู้ละพอผลตอบแทนดีอะไรเงี้ยเขาจะเริ่มซื้อหลังที่2 3 4ค่ะอย่างลูกค้าที่เจรู้จักอะมาครั้งแรกค่ะปีที่แล้วเขาซื้อไปแค่1เนาะแล้วหลังจากนั้นก็คือเจก็จะส่งอัปเดตทุกปีเนาะทุกปีนะทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ยมันมีถ้ามีบ้านหลังไหนแบบน่าสนใจอย่างเงี้ยปุ๊บเจจะรู้ว่ากลุ่มลูกค้าตรงเนี้ยคือสายลงทุนอย่างเงี้ยค่ะเจก็จะส่งอัปเดตให้ปุ๊บอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ซื้อหลังที่2หลังที่3เลยนะใช่ประมาณนั้นค่ะซึ่งเอาจริงๆเป็นเรื่องที่ดีนะคะมันไม่ใช่ว่ามันมีจำกัดมันไม่ได้จำกัดเลยเพราะว่ามีความต้องการที่จะเอาลูกมาเรียนนานาชาติเพิ่มขึ้นแล้วปีนี้นะคะประมาณเดือนกันยาจะมีนานาชาติเปิดใหม่ด้วยค่ะอยู่ฝั่งสันกำแพงนะคะเดี๋ยวสันกำแพงจะได้คือคักขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะใช่ทุกวันนี้สมมติเรามีบ้านในไซซิ่งเดียวกันตกแต่งใกล้เคียงกันสมมติถ้าบ้านไปอยู่ฝั่งสันกำแพงหรือว่าฝั่งจริงๆเราไปออกทางนู้นได้นะอันนี้จะอยากพามาออกทางนี้นะคะหรือว่าอยู่แบบสมมติข้ามไปฝั่งอีกฝั่งหนึ่งประมาณสันทรายสันกำแพงอย่างเงี้ยสมมติไปอยู่ฝั่งนั้นอาจจะได้ค่าเช่าประมาณ 35,000แต่ถ้าในซับเดียวกันเนี่ยค่ะมาอยู่ฝั่งหางดงเนี่ยค่ะแม่เหียป่าแดดอะไรเงี้ยค่ะสารพีอะไรเงี้ยค่ะเราอาจจะได้ค่าเช่ามากถึงประมาณ 45,000อย่างเงี้ยค่ะคือมันได้มากกว่านั่นเองค่ะประมาณนั้นแต่ไม่ได้บอกว่าทางนู้นไม่ดีนะทางนู้นก็ดีเหมือนกันเพราะว่าทางนู้นเกาหลีก็อยู่เยอะใช่ตอนหลังนะคะเกาหลีจีนอยู่กันเยอะอยู่ค่ะใช่พวกในหมู่บ้านลองสุ่มๆเข้าไปดูนะคะอยู่กันเยอะเลย เข้ามาถึงเรื่องสินเชื่อกันบ้าง อืม สำหรับคนที่กู้ซื้อบ้านครั้งแรกไม่เคยมีหนี้มาก่อนจะกู้ผ่านไหมคะ กู้ผ่านค่ะเอาตรงๆนะคะที่เขาพูดว่าต้องมีสินเชื่อบัตรเครดิตก่อนเนี่ยเฮ้ยอย่าหลงกลนะอันนั้นคืออันนี้เจจะสอนทีมงานตลอดค่ะคือบัตรเครดิตถ้าเรามีวินัยการเงินที่ไม่ดีบัตรเครดิตนี่คือความเสี่ยงมากเลยนะคะเพราะเอาจริงๆเจเคยผ่านตอนนั้นมาก่อน แต่แต่ว่าหาเงินมาจ่ายได้เนาะก็เลยแบบไม่ได้ติดบูโรหรืออะไรนะคะใช่คือเอาจริงมันคือการตลาดที่เขาชอบแบบของต้องมีอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปหลงกลเนอะนั่นแหละคือได้ผ่านแน่นอนค่ะถ้าปกติแล้วคำว่าเช็คเครดิตบูโรของธนาคารหมายถึงว่าเขาเช็คว่าเรามีหนี้ที่ไหนบ้างนะคะใช่เขาเช็คว่าเรามีหนี้ที่ไหนบ้าง ซึ่งหนี้ที่เขาเช็คมันรวมถึงหนี้บัตรเครดิตนะคะหนี้รถหนี้บ้านอะไรประมาณนี้ค่ะถ้าเราไม่เคยมีหนี้ที่ไหนเลยนะยิ่งกู้ผ่านได้สบายเลยค่ะแต่เขาจะมาดูก่อนว่าเรามีความพร้อมในการชำระหนี้มากน้อยแค่ไหนซึ่งตัวนั้นก็ขึ้นอยู่กับเงินเดือนที่เราได้อีกทีนึงรวมถึงถ้าสมมติเป็นธุรกิจส่วนตัวอย่างเงี้ยค่ะพวกเนี้ยก็กู้ได้นะแต่ว่าอาจจะต้องเตรียมเอกสารเยอะเป็นพิเศษค่ะยกตัวอย่างเช่นเจเป็นต้นนะคะใช่เนี่ยก็ต้องเตรียมเอกสารค่อนข้างเยอะแต่ว่าสามารถที่จะทำได้เหมือนกันแค่เราต้องเตรียมความพร้อมให้ดีนะคะส่วนถ้าเกิดเป็นพนักงานเงินเดือนอะไรเงี้ยค่ะจะได้ง่ายกว่านั่นเองค่ะคือเขาก็จะมาดูนั่นแหละว่าบริษัทแบบมั่นคงไหมอะไรไหมอะไรเงี้ยค่ะได้เงินเดือนเท่าไหร่แล้วย้ายงานบ่อยแค่ไหนอะไรประมาณเนี้ยเขาก็จะดูประมาณนี้แหละค่ะใช่แต่ถ้าพูดถึงว่าเท่าไหร่กู้ได้อันนี้มันขึ้นอยู่กับทรัพย์ที่เราจะซื้อเนาะเอาจริงบางทีลูกค้าบางคนซื้อคอนโด1.5 ล้านอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยเงินเดือนแบบหลักประมาณ18,000อะไรเงี้ยก็กู้ได้แล้วนะอะไรเงี้ย18,000 25,000อย่างเงี้ยก็กู้ได้อะไรเงี้ยค่ะประมาณนี้ครบไหมเนาะมันลึกเดี๋ยวมันก็จะลึกไปเนาะ ใช่ ก็ปรึกษาได้ค่ะเจจะมีเจ้าหน้าที่สินเชื่อช่วยอยู่นะคะมีหลายแบงค์เลยค่ะใช่แล้วก็ก็มีหลายคนที่ใช้ถ้าเป็นคนไทยจะมักจะใช้สินเชื่อค่ะสินเชื่อในการลงทุนบ้านนะคะใช่ค่ะลงทุนกันแต่ถ้าเป็นต่างชาติก็เขามักจะใช้เป็นเงินสดแต่เอาจริงๆเขาก็ไปทำงานหาเงินเขามานั่นแหละใช่ค่ะแต่ก็ถือว่าเป็นยิวที่ดีเพราะเอาจริงในอนาคตเขาก็ต้องมาอยู่ที่ไทยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เส้น เชียงใหม่หางดงค่ะเหมือนเดิมค่ะตอนนี้เป็นขาเข้าในเมืองนะคะตรงนี้ฝั่งซ้ายจะมีพวกโครงการหมู่บ้านอยู่นะคะทั้งเก่าทั้งใหม่
ใช่ ซึ่งสังเกตดูว่ามันเอาจริงๆเจ๊ว่าทางเนี้ยมันมีซอกซอยที่จะเราทะลุโดยที่เราไม่ต้องมาเราไปที่ต่างๆโดยที่เราไม่ต้องมาเส้นนี้ก็ได้เงี้ยแต่ถ้าเราซื้อบ้านอยู่ตรงเนี้ยมันอาจจะต้องแบบนึกออกใช่ไหมคะต้องไปยูเทิร์นรถอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะนิดนึงเงี้ยเพราะว่าพวกโรงเรียนนานาชาติเยอะๆมันอยู่ฝั่งนู้นการฝรั่งก็อยู่ฝั่งนู้นอะไรเงี้ยค่ะใช่แต่ถามว่าแย่ไหมไม่แย่นะอันเนี้ยฝั่งนี้ก็ลงทุนได้นะคะฝั่งนี้นี่ ข้างในซอยตอโฮมอ่ะก็มีบ้านเยอะเหมือนกันค่ะใช่ตรงนี้นะตรงนี้ก็มีบ้านมีทั้งบ้านหรูบ้าน3-4 ล้านก็มีอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ว่าจากสถิติที่เห็นมานะคะที่เขาปล่อยเช่ามาถ้าปล่อยไวจะเป็นฝั่งนี้ฝั่งเดียวกันกับการฝรั่งจะปล่อยไวมากใช่เดี๋ยวเราแบบสุ่มไหมเพราะว่าเจจำไม่ได้ว่าซ้ายนี้หรือซ้ายนั้นแต่จริงๆซ้ายเมื่อกี้น่าจะเวิร์กกว่าเดี๋ยวเราไปซ้ายนี้ดีกว่า เนี่ยตอนนี้หยกอินเตอร์เทรดมาเปิดนะคะหยกนี่ก็ตีตลาดมากเลยตอนนี้มีสาขาที่กรุงเทพด้วยนะใช่ใหญ่โตมากขายพวกอุปกรณ์เบเกอรี่อะค่ะตอนหลังคิดว่าเขาน่าจะเริ่มมีสินค้าใกล้ๆริมปิงมากยิ่งขึ้นนะเจ๊ก็มีไปซื้ออยู่ค่ะก็คือเอาไปทำขนมร้านหวานดีอะเนาะเอาฝากร้านหวานดีด้วยนะคะ ล่าสุดเจอลูกค้านะคะ ถ้าเกิดใครเจอเจนะคะทักได้นะใช่ทักได้ค่ะ เจอลูกค้าที่ร้านขนมหวานขอบคุณมากๆเลยดีใจมาก รู้สึกเหมือนได้กำลังใจอ่ะจริงๆเอาจริงเส้นเนี้ยเจจำไม่ได้นะไปโผล่ไหนเพราะว่าเจเลยซอยเมื่อกี้นะคะใช่ซอยเมื่อกี้โผล่คันคลองแน่นอน อันเนี้ยไม่รู้ว่าโผล่คันคลองหรือเปล่าใช่แต่อยากพามาเนาะลองแวะมาหน่อยเนี่ยมันเจริญมากเลยเจริญมากเลยจริงๆถ้าเราขับไปมีอีกแป๊บหนึ่งถ้าเราเลี้ยวซ้ายเนาะมันจะเป็นแยกเสมิงเนาะอันนี้อยากรู้ว่าไม่ไปโผล่ไหน ใช่ปัญญาเด่นไหมอีกหนึ่งคำถามค่ะพี่เจ ค่ะ ทำบ้านเช่าต้องจำเป็นไหมว่าต้องเป็นบ้านพูลวิลล่า ไม่จำเป็น เพราะบ้านเจไม่มีพูลวิลล่า ใช่ไม่จำเป็นแหละค่ะเหมือนหลังไม่กี่ไงที่ชี้ให้ดูใช่ที่ชี้ให้ดูนะคะว่าเป็นแบบไม่มีสระว่ายน้ำเนาะแต่ว่าโลเคชั่นดีมากนะคะอยู่หน้าโรงเรียนสาธิตเนาะเนี่ยก็ปล่อยเช่าเลยเดือนเดียวยิวดีด้วยนะหลังนั้นเอาจริงประมาณ6.5 ล้านแถวๆเนี้ยประมาณเนี้ยนะแล้วก็ได้ค่าเช่าประมาณ55,000 ถึง 65,000นะคะอ่าบ้านร้อยจันทร์ใช่ซอยนี้อ๋อนึกออกละอันนี้ไปโผล่คันคลองเหมือนกันค่ะ แต่อาจจะแบบจะซอกแซกนิดนึงแถวนี้มีขายที่อยู่นะใช่จะซอกแซกนิดนึงจริงๆไปเส้นเมื่อกี้จะเวิร์กกว่าใช่ไปซ้ายเมื่อกี้จะเวิร์กกว่าเราจะไปโผล่ตรงไหนยังไม่รู้เลยนะคะเนี่ยตอนนี้เวลา 17:43 ค่ะ 5:43 นาทีเราสตาร์ทประมาณเมื่อไหร่นะ 4:30 เฮ้ยไม่นานนะโอเคนะถ้าแบบนั้นเราไลฟ์สดได้นะเนี่ยเราลองบอกกันนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดไลฟ์สดจะมีคนมาดูไหม ถ้าดูจะได้ทำค่ะ จริงๆเคยคิดอยากไลฟ์แบบรีวิวบ้าน แต่ว่าปัญหาของการไลฟ์ตอนรีวิวบ้านอะคือ จะมองเห็นได้ไม่ครบทุกมุมอะค่ะใช่การสลับฟู้ดอะมันง่ายกว่า แล้วมันทำให้เพื่อนๆเข้าใจได้ง่ายกว่าเฮ้ยเรามาเจอตลาดเดี๋ยวก่อนใช่ไหม ใช่ ไปทางไหนอะออกทางไหนอะ คือตลาดไม่เห็นตลาดอะไรอะ ไม่ใช่ไม่เหี่ยค่ะไม่ใช่ไม่เหี่ยอันนี้คือแถวๆสมอ๋อนั่นไงเดี๋ยวพุ่งไปข้างหน้าอ๋อถ้าไปทางขวาไปโผล่ไอ้นี่เส้นที่เส้นหลักอะวงแหวนรอบ3ใช่เดี๋ยวอันนี้แบบฝั่งเนี้ยมาโผล่คันคลองนะคะ อ๋อ ใช่คันคลองชลประทาน เพราะว่าอยากไปยูเทิร์นให้เห็นด้วยค่ะว่ามีฝั่งเนี้ยฝั่งที่อยู่ฝั่งติดเขาอะค่ะจะมีหมู่บ้านเยอะมากใช่แต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะเป็นขายแบบเป็นมือสองกันแล้วนะตรงนั้นแต่ก็น่าลงทุนอยู่ถ้าเกิดเขาขายแบบต้นทุนไม่สูงมากจนเกินไปนะก็น่าสนใจอยู่
แต่ว่าราคาเดี๋ยวนี้แบบเริ่มแรงมากนี่ตรงนี้คืออุโมงค์นะคะ เป็นอุโมงค์ที่ลอดตรงแยกจากคันคลองค่ะ ไม่ต้องติดไฟแดงก็คือลอดไปได้เลย ไปทางน้ำแพร่ต่อได้เลยนะคะอ๋ออีกหนึ่งจุดนะคะที่โตแบบเงียบๆนะคะ คือน้ำแพร่ค่ะ น้ำแพร่ปีนี้ปีหน้าก็จะมีแบบบ้านสวยๆอ่ะมาเรื่อยๆเลยค่ะ อันนี้เขาจะอยู่เป็นแบบใหญ่ๆ1 ไร่อย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่มักจะเป็นบ้านพักตากอากาศนะคะ ของทั้งชาวต่างชาติด้วยนะคะ คนไทยด้วยอย่างเงี้ยค่ะพวกนักธุรกิจอะไรเงี้ยค่ะ ก็มาอยู่โซนนี้กันเริ่มมาละฟิลที่มันได้อะมันจะฟิลประมาณบ้านหลังใหญ่ๆในเขาใหญ่หรือประมาณนั้นเลยนะ เพราะว่ามันอยู่ติดภูเขาค่ะ ได้ความเงียบ แล้วสิ่งแวดล้อมมันจะเป็นบ้านหลังใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ อยู่กันอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เห็นวิวภูเขาเนาะ อุณหภูมิเงี้ยก็จะต่ำกว่าโซนในเมืองอะประมาณ 1-2 องศาในเวลาเดียวกัน เนี่ยร้านนามนตา อันเนี้ยก็จีนอยู่เยอะค่ะ ใช่ แต่เอาจริงๆ คนจีนที่เขามาอยู่ในเชียงใหม่เขาปรับตัวได้นะ มันต้องมีคนบอกเขาอะค่ะ อันนี้คือฟังมาจากลูกค้าบางเรื่องอะลูกค้ามาเล่าให้ฟังค่ะ คือบางทีอะเขานึกว่าเขาทำแบบนี้ได้ เฮ้ยปัญญาเด่นใช่ไหมทำไมเหมือนเห็นป้าย เดี๋ยวอยู่ข้างหน้านี้ พอดีปกติอะเจจะดู Google Map ด้วยเนาะใช่ดู Google Map ด้วยอืมอันนี้คือแบบดูกล้องนะคะ แล้วก็ดูรถค่ะ ใช่ นี่อันนี้จะเป็นช่วงเย็นนะคะ เส้นนี้รถก็เยอะเป็นพิเศษนะ ก็ยังขับชิว ใช่ แต่ก็ขับได้เรื่อยๆค่ะ ให้เกาะคันคลองเพราะว่าวิ่งเข้าเมืองง่ายค่ะ อย่างตรงบ้านเจตรงแม่เหี่ยเข้าไปนิมมาน10 นาทีเองค่ะ ใช่ไหมมีความคุ้นๆว่าปัญญาเด่นเหมือนจะเป็นป้ายเมื่อกี้เลยอะ ๆ หรือว่าข้างหน้า เหรอคะงั้นก็ดูข้างหน้าเดี๋ยวเราขับไปอีกสักนิดนึง เนี่ยพอยุคเนี้ยเรามี GPS เนาะ เราก็จะจำแบบว่าจุดเป๊ะๆไม่ได้สักทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แต่ว่าจุดหลักๆอะที่เป็นอยู่ข้างหน้าจำได้ละจุดหลักๆที่เป็นแบบถนนเส้นหลักอะไรอย่างเงี้ยที่หรือที่ไปไหนที่ไปบ่อยๆอาจจะจำได้ ถึงถ้าช่วงไม่มีฝุ่นตรงนี้ก็จะวิว ใช่ค่ะเนี่ยวิ่งรถง่ายมากเนี่ยมาถ้าเกิดใครมาดูบ้านโซนน้ำแพร่อะก็ติ๊กถูกให้นะคะ สามารถซื้อได้ แต่ว่าอาจจะยังไม่เหมาะที่จะทำบ้านเช่าซะทีเดียวนะคะ เพราะว่ามันอยู่ฝั่งภูเขาอะค่ะใช่แต่ถามว่าปล่อยได้ไหมก็ปล่อยได้นี่ไงเนี่ยโอ้โหป้ายเด่นชัดมากค่ะปัญญาเด่นค่ะอยู่ซ้ายมือนะคะเดี๋ยวเจจะยูเทิร์นละยูเทิร์นรถโซนนี้คือน้ำแพร่นะคะ ตรงนี้ แสงสวยเนาะ แสงสวยรถจะเยอะนะคะ ช่วงนี้เป็นไฮซีซั่นด้วยของเชียงใหม่เนาะเขาก็จะวิ่งเส้นนี้เพื่อที่จะไปดอยอินทนนท์นะคะ หรือว่าสันป่าตองค่ะ มันเหมือนมันเลี่ยงเมืองอ่ะ คือถ้าเกิดเราไปขับรถอยู่ที่เส้นเชียงใหม่หางดงใช่ไหมคะ รถมันก็จะเยอะอย่างเงี้ย แล้วก็มีไฟแดงด้วยอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะเลี่ยงมาเส้นนี้กันนะแล้วก็ซ้ายขวาจะมีหมู่บ้านเกิดขึ้นเยอะมาก ล่าสุดคือไปรีวิวลงในช่องทาง TikTok นะคะ บ้านราคาเท่าไหร่น้องก้อย ที่เราไปรีวิวการกนก25 3.5 สตาร์ท3.5 ว่าไม่ได้นะขายไวนะคะ ตรงนี้ก็นั่นแหละค่ะด้วยความที่มันอยู่ห่างดงอ่ะ ใช่ ก็คือได้นะคะแต่ส่วนหนึ่งก็คนไทยก็มาซื้อตรงนี้นะคือ ถ้าคนไทยจริงๆที่อยากได้บ้านที่อยู่แบบฝั่งห่างดงอ่ะจริงๆมันจะเริ่มไกลประมาณนี้ละที่ได้เรทประมาณ3 ต้นเนี้ย3 ต้น3 ปลายเหมือนที่เจบอกอ่ะเดี๋ยวนี้บ้านที่ประมาณ2 ล้านต้นหรือ2 ล้านปลายเลยไปกระจุกกันอยู่สันกำแพงเป็นหลักค่ะใช่แต่ก็รอนิดนึงเนาะรอถนนสันกำแพงสายใหม่ตรงกาญเจริญเสร็จนะคะเดี๋ยวก็ชีวิตก็จะดีขึ้นนะคะแต่ก็เรียกว่าเป็นหลัก3 ล้านที่หลักใหญ่ใช่ถ้าฝั่งสันกำแพงอ่ะยังได้ที่ดินใหญ่อยู่อันแรก
คนไทยเราให้มองบ้านรีโนเวทดูนะจะว่าไม่แย่เด้อเดี๋ยวนี้เขาแบบไม่มีแล้วพวกประวัติอะไรอย่างเงี้ยมันไม่น่ากลัวเหมือนสมัยก่อนไม่ใช่ เดี๋ยวนี้ทุกคนก็ไปอยู่กันที่โรงพยาบาลเนาะอะไรกันโรงพยาบาลโรงพยาบาลว่ะสับเมืองเวอร์เออ สับเมืองเวอร์โอเคอันนี้เราจะยูเทิร์นรถละเว้ยจริงๆตรงเนี้ยมีฮันเล่เฮาใช่ไหมซอยค่ะข้างหน้าเนี้ยมีฮันเล่เฮาเนี่ยเดี๋ยวรอดูเลยนะคะประมาณกุมภาจะมีบ้านหลังที่แบบเอาตรงเจไม่เคยพูดคำนี้นะจริงๆส่วนตัวคือเจไปรีวิวบ้านมาเยอะเนาะเราก็เอาจริงเป็นความโชคดีของเจมากเลยอะแต่ก่อนเรารู้สึกว่าบ้านในฝันของเรามันต้องเวอร์มันต้องแบบรู้อย่างงี้ใช่ไหมแต่พอเราเริ่มมาทำเฮ้ยมันไม่ใช่อย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่าเราชอบอะไรที่มันแบบเรียบง่ายอยู่ง่ายๆโล่งๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เอาจริงเงินยังมีไม่ถึงนะ ยังซื้อไม่ได้นะคะตอนนี้ก็แบบเชียร์อัพลูกค้าไปเสียมากกว่านะคะใช่เนี่ยเป็นบ้านในฝันเลยนะเอาจริงเดี๋ยวรอเสร็จก่อนเดี๋ยวจะมารีวิวให้ค่ะคิดว่าประมาณกุมภาน่าจะเริ่มเอาจะกุมภาแล้วน่าจะประมาณต้นมีนาค่ะน่าจะได้เห็นกันนะคะต้นมีนาน่าจะได้เห็นกันนี่เนี่ยซ้ายตรงเนี้ยตรงนี้จะเป็นน้ำแพร่หมดเลยนะคะตรงนี้จะมีนี่อันนี้ชอบมากถ้าเกิดใครมานะคะลองแต่ขอให้บุ๊กไปก่อนนะ On the Rock น้ำแพร่อันนี้ดีมากชอบเคยพาน้องทีมงานไปกันนะคะหนาวมากวิวดีมากค่ะอันนี้ก็จะมีนะคะเนี่ย Masterpiece อันนี้เป็นบ้านในโครงการเนาะอันนี้วิวจะได้วิวภูเขาอะไรเงี้ยค่ะลองเช็คราคากับโครงการอีกทีนึงนะคะเดี๋ยวก็จะมีแถวเนี้ยเดี๋ยวจะมีบ้านพูวิลล่าเพิ่มอยู่ค่ะประมาณน่าจะเสร็จประมาณต้นปีหน้าใช่ถ้าใครสนใจโซนนี้นะแบบมีแผนจะเอาลูกมาเรียนปัญญาเด็กอะไรอย่างเงี้ยก็ทักมาได้เลยค่ะลูกค้าบางท่านเดี๋ยวนี้ซื้อตั้งแต่บ้านยังสร้างไม่เสร็จก็มีแล้วนะคะใช่เพราะว่าได้เรื่องโลเคชันแล้วก็ developer หลายท่านตอนนี้ค่ะคือเขามีผลงานอยู่แล้วอะค่ะใช่คืออัตราการที่จะแบบบิดเงินน่ะยากมากเลยค่ะแต่ว่าไม่ใช่ว่าบอกไม่มีนะคะมีเหมือนกันคือเจรู้เพราะว่าบางทีแอดมินเนาะแอดมินเขาจะอยู่ตามกลุ่มต่างๆอัปเดตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมาเล่าให้ฟังเราก็จะงงว่าเฮ้ยมีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอเพราะว่าเราไม่เคยเจออย่างเงี้ยค่ะใช่มีเหมือนแบบวางเงินแล้วก็แบบเอาเงินเขาไปแล้วนะแต่ว่าไม่สร้างเนี่ยมีแบบนี้อยู่นะให้ระวังนะคะใช่เจยังไม่เคยเจอค่ะใช่เจจะรู้ตื้นลึกหนาบางของ developer แต่ละท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เจไปรีวิวหรือว่าไปดูแลการขายให้เขานะคะใช่ประมาณนี้อีกหนึ่งจุดที่อยากจะเซอร์เวย์เหมือนกันคือโซนสันผีเสื้อปีนี้ก็น่าจะมีหลายหลังค่ะใช่พูวิลล่ามีให้เลือกหลายหลังเลยนะคะโซนสันผีเสื้อเพราะว่าปีที่แล้วอ่ะเขาแบบมันจะมีที่ดินอยู่ที่ดินหนึ่งใหญ่มากทำขายได้ประมาณเกือบร้อยแปนเลยล่ะแล้วก็มี developer หลายท่านไปซื้อเก็บตรงนั้นไว้นะคะซึ่งเขาก็ขึ้นกันละก็เดี๋ยวอาจจะมีคอนเทนต์ที่ไปสำรวจด้านลมโชคสันทรายสันผีเสื้ออะไรเงี้ยเนาะประมาณนี้อันนี้จะเป็นอุโมงค์ลอดสี่แยกตรงสะเมิงนะคะกำลังคิดอยู่ว่าเราอาจจะไม่รอดใช่อยากไปติดไฟแดงแล้วจะเล่าตรงนี้ให้ฟังนิดหน่อยถ้าซ้ายมือตรงนี้ถ้าเราดูจากใน Google Map นะคะเราจะเห็นการกระจุกตัวของโครงการบ้านอยู่เยอะมากโซนเนี้ยเปลี่ยนมือไวเหมือนกันค่ะยังมีความต้องการอยู่เรื่อยๆนะคะทั้งขายแล้วก็เช่าค่ะเช่านี่ยิ่งสบายเลยค่ะโซนเนี้ยใช่เพราะว่าวิ่งเข้าเมืองง่ายค่ะไปนานาชาติง่ายนะคะนี่แหละค่ะเลยเป็นเหตุผลที่ทำไมถึงแบบอยากที่จะมาเริ่มจากโซนนี้เป็นหลักก่อนนะคะตรงนี้เลี้ยวซ้ายไปจะเป็นสะเมิงนะคะสะเมิงก็ดังอยู่พักหนึ่งนะคะมีการมาซื้อขายกิ่งอะไรที่ดินกันรวมถึงทำเป็นพวกแบบบ้านพักตากอากาศเนี้ยแต่เอาจริงๆมันนิดนึงอ่ะสำหรับเจนะคือเวลามันจะเข้าเมืองอ่ะมันค่อนข้างไกลนิดนึงอ่ะถ้าเราจะเลือกแบบอยู่ธรรมชาติขนาดนั้นแบบฟิลอยู่ถ้ำอย่างเงี้ยเลือกได้นะสำหรับสะเมิงนะคะแบบเข้าไปข้างในจริงๆนะเพราะว่าเหมือนธรรมชาติเลยฟิลนั้นเลยค่ะ
อีกหนึ่งธุรกิจนะคะที่เฟื่องฟูแบบเงียบๆแล้วสำหรับเชียงใหม่นะนอกจากจะเป็นพวกคลินิกเสริมความงามแล้วนะคะ ก็คือคลินิกหมอฟันค่ะ เพราะว่าเป็นกลุ่มหนึ่งที่ได้เขาเรียกว่าอะไรดีอะได้ผลประโยชน์แล้วกันอะจากการที่เขาเอาลูกๆมาเรียนนานาชาติที่เชียงใหม่กันนะอันนี้เริ่มเผยโอกาสทางธุรกิจเรื่อยขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะเจอาจจะดูเป็นเป็ดนิดนึงนะคะแบบทำไมรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคือส่วนตัวทำร้านขนมเองด้วยค่ะแล้วก็เอาจริงๆคือเจดูโลเคชั่นเป็นด้วยอย่างเงี้ยค่ะเข้าใจเรื่องแผนที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นนะคะทำเองด้วยแหละมันเลยรู้หมดเลยอย่างเงี้ยค่ะใช่เลยรู้ค่อนข้างเยอะแต่โซนไหนที่ไม่รู้ก็จะบอกไม่รู้นะคะใช่วันนี้เดี๋ยวเราก็จะถึงพืชสวนโลกต่อปะใช่ไหมเนาะซึ่งพืชสวนโลกก็คือมันจะเป็นแยกย่อยอ่ะมันจะไม่ไปจบกับที่ไหนที่ใครนะคะแต่ว่ามันจะจบที่เวิร์คคัพค่ะใช่แล้วเดี๋ยวก็จะไปจบแถวไม่เหี่ยค่ะใช่เนี่ยโซนนี้ก็ยังมีที่ดินขายอยู่นะแต่ว่าแบบตารางวานี่คือ35,000กันแล้วนะคะ35,000 ถึง 45,000ถ้าอยู่ติดถนนยิ่งร้ายโอ้โหขึ้นไป55,000กันแล้วค่ะสูงมากนี่แหละค่ะโอกาสอสังหาในเชียงใหม่นะคะมีเรื่อยๆมีเงียบๆค่ะมีแบบไม่ตะโกนใช่ค่อยๆโตค่ะแต่ว่าเป็นเทรนด์ที่ดีนะคะเสียดายอย่างเดียวพูดตรงๆคือเรื่องน้ำท่วมถ้าน้ำไม่ท่วมนะคะเจ๊บอกเลยไม่มีสะดุดเลยเพราะว่าฟื้นเมื่อปีที่แล้วค่ะใช่ก็ต่อด้วยปีนี้ต่อมาเลยนะแต่ว่าโดนสะดุดด้วยน้ำท่วมนิดนึงนะคะตอนนี้ถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปจะเป็นพืชสวนโลกเจ๊ขอพาแวะไปพืชสวนโลกนิดนึงดีกว่าเป็นที่ที่ตอนเย็นจะมีคนมาออกกำลังกายนะคะมาวิ่งกันอะไรอย่างเงี้ยเชียงใหม่น่ารักค่ะมันเป็นเมืองที่แบบมันมีพื้นที่ออกกำลังกายฟรีเยอะอย่างโซนเนี้ยมันจะมีไร่มะเหี่ยด้วยค่ะจะพาไปดีไหมพาไปไหมน่าสนใจเพราะว่ายังไม่มืดอ่ะใช่คลิปเราก็จะยืดไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะหมด ยังไม่ไปไหมไว้คลิปหน้า ไม่คลิปหน้ามันอยู่ฝั่งนี้แล้วน้องก้อยใช่มันอยู่คลิปนี้ละนี่เดี๋ยวไปวนตัวนี้นิดเดียวเอง ข้างหน้าเราคือพืชสวนโลกนะคะ ซึ่งละแวกนี้ก็มีหมู่บ้านขายอยู่นะคะ ก็ติดต่อเจมาได้ค่ะ มีโครงการมีบ้านขายอยู่ ตรงนี้เหมาะทางรายวันแล้วก็รายเดือนนะคะ เพราะว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวที่มานะคะเขามักจะเอาลูกๆมาเที่ยวในซาฟารีกันนะคะ วิ่งจากสนามบินไม่เกิน15 นาทีค่ะไปสนามบินไม่เกิน15 นาทีเช่นกันอันนี้รวมเวลารถติดให้แล้วนะคะจุ๊บนี่เนี่ยเห็นไหมจะมีคนออกกำลังกายเห็นไหมตรงนี้เนี่ยซ้ายมือเนี่ยจะไม่เข้าไปนะนี่เจคือหนึ่งในนั้นนะมาวิ่งตรงนี้ ถ้าเจอคนนี้เจหรือเปล่าเงี้ยใช่นะคะใช่นะคะเพราะว่าบ้านอยู่แถวๆนี้แหละ ทักได้นะคะทักได้ แต่ว่าจะมาไม่เป็นเวลาค่ะ ขึ้นอยู่กับงานในแต่ละวันเลยค่ะแต่ช่วงนี้เป็นหน้าหมอกควันแล้วพูดถึงเรื่องหมอกควันนะคะ อันนี้เจเองอยู่อาศัยที่เชียงใหม่มา10 กว่าปีนะคะตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนาะปี54ตอนนี้ก็ตอนนี้68ใช่ไหมคะ14 ปีไหมนะ14ใช่14 ปีค่ะบอกเลยว่าเห็นตั้งแต่แบบเริ่มต้นของ PM 2.5 จริงเห็นมานานมากแล้วเห็นตั้งแต่เรียนอยู่นะคะเรียนมหาลัยอยู่แล้วก็จนช่วงพีคที่สุดเนี่ยประมาณ 4-5 ปีที่แล้วใช่เพราะเจจำได้เพราะว่าช่วงนั้นอะเจไปออกงานอีเวนต์ต่างจังหวัดค่ะคือเจเคยไปวิ่งขายของอยู่แบบต่างจังหวัดแบบไปทั่วไทยเลยนั่นแหละช่วงนั้นเป็นช่วงที่เจไม่อยู่พอดีแบบช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบม่วงตลอดอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะแต่หลังจากนั้นตั้งแต่เจแบบไม่ค่อยได้ไปออกงานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่นิ่งๆอยู่ที่เชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีขึ้นเยอะมากจริงๆเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยเจริญมากนะแต่ก่อนตรงนี้ยังเป็นป่าอยู่เลยนะคะปีเดียวค่ะปีที่แล้วทุกอย่างเกิดตรงเนี้ยทั้งหมดเลยนะทั้งซ้ายและขวาตรงเนี้ยค่ะเนี่ย
กาแฟรสนิยมนะคะฝั่งนี้ปั๊มเชลค่ะเนี่ยอันนี้เพิ่งเกิดขึ้นทั้งหมดเมื่อปีที่แล้วทั้งหมดเลยนะคะไอ้ก้อนเนี้ยทั้งก้อนเลยเจริญมากใช่เมื่อกี้เล่าถึงเรื่อง PM ต่อนะคะ PM 2.5 เนี่ย2 ปีที่ผ่านมานะอันนี้จากมุมมองข้อมูลจากคนโลคอลนะดีขึ้นเยอะมากนะคะเพราะว่าภายในเองภายในจังหวัดเองทั้งเชียงใหม่เชียงรายนะคะคือเขารณรงค์ไม่เผากันนะคะใช่หมายถึงว่าเขาจะเผากันอยู่เดือนหนึ่งเอาพูดตรงๆนะที่เหลือก็เลยแบบเอาจริงที่เราเห็นทุกวันนี้คือมันพัดมาจากที่อื่นนะคนในเผาน้อยมากใช่ประมาณนั้นแหละอันนี้ก็แชร์เป็นข้อมูลเนาะเจเป็นคนหนึ่งที่เซนซิทีฟด้านเรื่องภูมิอากาศเหมือนกันหมายถึงว่าถ้าอากาศเปลี่ยนนะไอตัวเนี้ยไปก่อนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยอันนี้ก็อยู่ได้อะไรเงี้ยค่ะประมาณนี้นะคะถ้าเป็นช่วงนั้นที่หมอกควันเยอะจริงๆคำว่าเยอะจริงๆปีก่อนประมาณ150เนาะไม่เกิน200ถือว่าดีค่ะอยู่ในโซนแบบประมาณเหลืองไปแดงค่ะประมาณนั้นแต่ถือว่าดีขึ้นนะดีกว่าแต่ก่อนเยอะมากๆนะคะใน2 ปีนี้มาลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่าจะแก้ไขปัญหาไปถึงไหนกันนะคะใช่เรื่องนี้ก็ฝากให้ทางผู้ใหญ่นะคะออกกฎหมายกันมาด้วยนะคะมันต้องออกกฎหมายมันต้องบังคับใช้ใช่จริงๆเนี่ยเราก็อาจจะติดเป็นเครื่อง positive pressure เนาะอย่างเงี้ยไว้ในบ้านอยู่ในบ้านอะไรเงี้ยค่ะประมาณนั้นแล้วก็เวลาเราไปไหนนะคะช่วงที่เป็นหมอกควันนะคะพวกร้านคาเฟ่ร้านอาหารอะไรเงี้ยเขามีเครื่องกรองอากาศหมดนะเครื่องฟอกอากาศหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราอยู่ในร่มอะไรเงี้ยก็ไม่มีปัญหาประมาณนี้ค่ะตรงนี้คือถ้าเราเลี้ยวขวาปุ๊บนะคะจะเป็นวงแหวนรอบที่2ค่ะตรงนี้ติดกันจะมีริมปิงซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะมีแม่เหี่ยค่ะตลาดสดแม่เหี่ยนะคะแล้วก็มีพวกร้านอาหารญี่ปุ่นมีอะไรมีโรงเรียนตรงนี้มีโรงเรียนค่ะโรงเรียน ABA จะอยู่ตรงนี้นะคะกำลังดังอยู่เลยนะตรงนี้ค่ะโซนนี้ก็จะมีบ้านขายอยู่ค่ะแต่ตอนนี้เพิ่งขายหมดไปเดี๋ยวก็จะมีเข้ามาใหม่อยู่เรื่อยๆนะคะแต่ว่ามูลค่าที่ดินมันสูงขึ้นทุกปีเนาะราคาที่สมมติเราเคยซื้อ15 ล้านได้เงี้ยมันอาจจะกลายเป็นแบบประมาณ18เงี้ยหรือว่า20หรือว่า25นะคะใช่ตอนนี้เจกำลังจะมุ่งเข้าในเมืองนะคะเราอาจจะอยากพาไปไล่แม่เหี่ยน่าจะไปจบที่นั่นเลยนะคะมันสวยหรือว่าเป็นที่ที่เอาไว้ออกกำลังกายหรือเดินเล่นอะไรเงี้ยค่ะใช่ซึ่งมันอยู่ใกล้ๆตรงนี้เลยค่ะเนี่ยมันมีเชียงใหม่มีที่แบบประมาณเนี้ยเยอะแถวนี้ก็จะมีคลินิกนะคะคลินิกหมอมีทุกอย่างเลยค่ะมีคลินิกทำฟันก็มีค่ะใช่จากตรงนี้ถ้าวิ่งไปนิมมานก็10 นาทีนะคะไปมอชอได้ค่ะวิ่งเส้นนี้ถ้าเป็นซ้ายขวาตรงนี้จะเริ่มหาซื้อบ้านยากนะคะก็จะส่วนใหญ่จะเป็นมือสองใช่ที่ดินค่ะเพราะมูลค่าที่ดินสูงมากโอเคค่ะก็วันนี้นะคะหากใครชอบคลิปรีวิวเรียวๆประมาณนี้นะคะก็ฝากคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะว่าดีไหมไม่ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหากสมมติแบบอยากให้เจาะเรื่องไหนเป็นพิเศษอย่างเงี้ยค่ะคอมเมนต์มานิดนึงนะคะเจอาจจะได้ดึงเฉพาะเรื่องนั้นขึ้นมาเลยนะคะประมาณนี้นะแล้วอยากให้เราไปเซอร์เวย์หรือว่าขับเซอร์เวย์หรือว่าไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาดูนะคะเจจะได้ทำให้นะไม่แน่ใจว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ติดตามอยู่ไหมนะคะแต่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะเพราะเจมั่นใจว่าหลายๆคนน่าจะสงสัยแหละว่าทำไมบ้านพูเมล่าหรือว่าบ้านลักชัวรี่ถึงมากระจุกอยู่โซนห่างดงเยอะเนาะนี่อันนี้เราเข้าเขตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะอันนี้เป็นแบบเหมือนเขตแยกย่อยนะคะของแม่เหี่ยซึ่งตรงเนี้ยก็มีความเจริญอยู่นะเดี๋ยวนี้เขามีสเต็ปค่ะที่เป็นตึกใหม่ที่สามารถให้พวกแบบ SME อะไรเงี้ยค่ะคือมาเช่าได้อะไรเงี้ยมาเช่าเป็นแบบสำนักงานออฟฟิศอะไรเงี้ยนะคะก็จะมีพวกสัตวแพทย์ใช่มีร้านกาแฟในนี้ด้วยใช่ค่ะพลังงานสะอาดศูนย์วิจัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเยอะแยะเลยค่ะตรงนี้ก็มีคนมาเรื่อยๆนะฉะนั้นแล้วโซนเนี้ยถ้ามีบ้านเช่าก็ปล่อยเช่าได้ไวมากเช่นกันนะคะน่าจะเป็นเพราะว่าฝั่งเนี้ยมันเป็นที่ของเอกชนหรือว่าที่ของแบบรัฐบาลเยอะด้วยค่ะพวกเทศบาลพวกอะไรอย่างเงี้ยแถวเนี้ยมันก็เลยแบบมูลค่าค่อนข้างสูงเพราะว่าที่ดินหาค่อนข้างยาก
แล้วก็เต็มซะด้วยค่ะใช่จริงแล้วลัดไปอย่างเงี้ยก็ไปโผล่หลังมชได้เลยนะแต่ว่าวันนี้เจอยากมาดูวิวที่ไร่แม่เหี่ยค่ะซึ่งแดดไปแล้วนะมันอาจจะแบบมืดนิดนึงเนี่ยคนก็จะมาออกกำลังกายกันจะมีร้านดังนะคะอยู่ในนี้คือเฟิร์นฟอเรสค่ะใช่วันนี้เหมือนเราแบบว่าโฆษณาร้านให้เลยอ่ะอย่าลืมไปกินบัวลอยร้านหวานดีนะคะ อยากไป ทุกสาขาทั่วไทย ไปวันนี้เลยได้ไหม ไม่ได้ค่ะไม่ได้เพราะว่ามีงานต่อนี่เขาจะแบบนี้ดีไหมเราไปถ่ายตรงนี้ไหมเราไปถ่ายตรงนี้เนี่ยเขาจะมีน้องหมาด้วยเนี่ยเขาต้องมาออกกำลังกายกันใช่เดี๋ยวจบไปด้วยฟุตสวยๆจากไร่แม่เหี่ยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ